นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมต้องชมฮะตอนนี้ถ้ามีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะครับให้ชมช่องวัน 31 ณตอนนี้เลยนะฮะออนไลน์ก็สามารถชมได้นะครับ YouTube นะเทเลดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงเพราะอะไรประเด็นที่ผมจะถกวันนี้มีกูรู2ท่าน2มุมมองจะมาขยายความต่างๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบกับสถานการณ์ปัจจุบัน 1. ไทยกัมพูชาเอาให้มันชัดไปเลยเมื่อวานนี้ทำรายการก็พูดถึงกัมพูชานะครับจบรายการไปไม่นานฮะยิงมาแล้วนะครับฝั่งของกัมพูชาตกลงยังไงฉากหน้าที่เป็นเจอกันที่ฟิลิปปินส์จับมือกันแล้วก็บอกว่าเราจะมุ่งหน้าสู่สันติภาพมุ่งหน้าสู่การเจรจาแต่ทำไมเหมือนรอบกับเรานอกจากนี้ยังมีการจ้างหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นอินฟลูฝรั่งอินฟลูต่างชาติเนี่ยมาให้ร้ายประเทศไทยและยังจับคนไทยไปอีกนะครับซึ่งแน่นอนทางฝั่งไทยเราก็พยายามที่จะเร่งช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือนะครับแต่เราไม่รู้นะว่าเกมที่เขาจับคนไทยไปเนี่ยมันเป็นหมากหนึ่งของเขาในการเดินเกมเพื่อที่จะเอาเราไปสู่เวทีโลกหรือเปล่านอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีประเด็นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปที่จีนครับไม่ได้ไปคนเดียวไปกัน10 20 30 คนนะครับและเวลาผมบอก10 20 30 คนนี่คือระดับตัวท็อปของวงการธุรกิจ CEO หลายท่านเลยนะฮะนี่คือผู้ที่มีอิทธิพลต่อโลกจริงๆเนี่ยไปเยือนจีนไปพบกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและมีบางช่วงบางตอนที่ท่านสีจิ้นผิงพูดนะบอกว่าจริงๆสหรัฐกับเรากับจีนเราควรจะเป็นพันธมิตรร่วมมือกันแทนที่จะมาเป็นคู่กัดกันผมพูดภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับตกลงจะไปยังไงและจะกระทบต่อไทยอย่างไรแต่ที่สำคัญคุณผู้ชมครับไทยกับกัมพูชาเราต้องโฟกัสหนักๆนะฮะเพราะว่าได้ข่าวมาแหมจะเรียกว่ามาเหนือเมฆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก่อนที่เราจะประกาศยกเลิก MOU 44เพียงแค่1 วันเขาเอา MOU 44เนี่ยไปขึ้นทะเบียนแล้วนะครับมันจะมีผลอย่างไรแล้วเกาะกูดจะยังอยู่กับเราหรือเปล่าหรือยังไงวันนี้เอาแง่มุมให้ชัดจะได้หายสงสัยนะครับเอาท่านแรกก่อนพูดถึงผู้นำโลกนะฮะแน่นอนยักษ์ใหญ่จีนสหรัฐอเมริกาตอนนี้เจอกันอยู่นะครับที่จีนนะฮะเดี๋ยวก็ต้องติดตามเป็นระยะว่าสุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไงแต่เราต้องวิเคราะห์เพราะมันจะมีผลกระทบกับทั้งโลกครับและท่านผู้นี้ครับคุณผู้ชมจริงๆท่านออกตัวว่าท่านเป็นนักวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศแล้วกันนักวิเคราะห์สถานการณ์แล้วกันฮะแต่จริงๆท่านก็มีตำแหน่งหลายตำแหน่งก่อนหน้านี้และเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับอาจารย์จักรภพเป็นแขกครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับเรียนครับผมส่วนซ้ายมือของผมนะครับคุณผู้ชมถ้าเรื่องกัมพูชานะท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเคยบอกนะครับว่าท่านเนี่ยหินทุกก้อนเกี่ยวกับชายแดนคนนี้รู้หมดเลยนะครับท่านผู้นี้เป็นนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยานะครับอาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่รายการผมท่านประธานเรียกท่านประธานอดีตนะครับเอาอย่างนี้ผมไปที่ประเด็นเรื่องของ MOU 44ก่อนนะครับขออนุญาตอาจารย์จักรภพนะครับดีครับซึ่งอาจารย์สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะครับอย่างนี้ฮะเรายกเลิก MOU 44อย่างเป็นทางการในการประชุมสุดยอดอาเซียนเหตุการณ์หลังจากนั้นมาคุณผู้ชมครับกัมพูชาเอาอีกแล้วไม่หยุดนะครับคุณผู้ชมแบ่งเป็น2ช่วงเวลาด้วยกันครับเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนอันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเหตุการณ์แบ่งออกเป็น2ช่วงนี่คือนะอินโฟกราฟิกของกองทัพบกออกมานะครับอธิบายสั้นๆเหตุการณ์ช่วงเช้าทหารกัมพูชาประมาณ 10-15 นายพร้อมชาวต่างชาติ2คนเข้ามาใกล้แนวเขตลวดหนามพื้นที่โอสเม็ดอยู่ที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์มีพฤติกรรมคือยั่วยุและบันทึกวิดีโอนะทหารไทยก็เลยจัดไป2 นัดนะเพื่อที่บอกเฮ้ยอย่านะอย่ายุ่งนะอย่านะเป็นการเตือนซึ่งเรามีสิทธินะในฝั่งของเราต่อมาครับ 18:40 นาทีตรงนี้แหละครับหลังรายการถกไม่เถียงไปไม่นานครับคุณผู้ชมมีการยิงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาตลอดแนวพื้นที่โอสเม็ดรวมทั้งหมด11 นัดด้วยกันแต่ทหารไทยประเมินบอกเฮ้ยอันนี้มันเป็นการยิงเช็คแนวฮะเราก็ไม่มีการยิงตอบโต้นะครับเพราะว่าตอบโต้เท่ากับว่าเขาก็บรรลุผลใช่ไหมเพราะถ้าเขาเช็คแนวอย่างนั้นนะครับซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ภายใต้การควบคุมนะครับ
หน่วยงานความมั่นคงของไทยประเมินว่ายิงเช็คแนวอาจารย์เทพมนตรี ยิงเช็คแนวคือเอางี้ดีกว่ากัมพูชาทำอะไรอยู่ตอนนี้ดีกว่า ผมคิดว่าเขาก็ทำสองอย่าง ครับ ครับอย่างแรกก็คือให้ชาวต่างประเทศหรือชาวโลกเนี่ยมองว่าไทยเนี่ยเป็นคนที่ไปรังแกเขา ครับ คำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีมาเน็ตที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็พูดชัดเจนว่าเขตแดนเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนด้วยการใช้กำลังนะครับเพราะฉะนั้นวลีเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับส่งต่อและถ่ายทอดไป ทีนี้การจะเปลี่ยนแนวเขตแดนโดยไม่ใช้กำลังเนี่ยกัมพูชาก็ย่อมรู้ดีว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาก็เลยไปเช็คแนวเนี่ยเพื่อให้มันเกิดความรู้สึกว่าเขาเนี่ยยังยืนอยู่ในแนวอันเดิมของเขาและเราเนี่ยเป็นผู้ลุกลาน เพราะฉะนั้นการก่อให้เกิดสถานการณ์อย่างเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางที่ต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่เป็นผู้ใหญ่ เราจะไปเล่นกับกัมพูชาแบบนี้ด้วย มันก็จะขยายผลกลายเป็นสงครามครั้งที่ 3 ได้ ถ้าเราไม่เป็นผู้ใหญ่ความหมายคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็นิ่งๆไว้อย่างนี้แหละ ใช่ครับ แล้วปล่อยให้เขา ใช่ครับ จนกว่า เยี้ยวๆๆ จนกว่า อย่างนี้ ถ้าเกิดเขามาสร้างความเสียหายให้กับเราจริง ๆ เราถึงควรจะเริ่ม เพราะว่าเราต้องยืนลักษณะที่ว่าJS ใช่ไหมฮะ Joint Statement เมื่อ 27 ธันวา ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ย ครับ เราต้องยืนแบบนั้นเอาไว้ อ่าฮะ เพราะเรายืนอย่างนั้นมาตลอด อ่าฮะ เราอย่าเพิ่งไปยกเลิกหรืออย่าเพิ่งไปละเมิด Joint Statement นั้นเอง การแถลงร่วมนะจอยสันใช้คำนี้ ใช่ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้กัมพูชาเขาก็คือตอนเนี้ยเขาอยู่ไม่ได้ไง เราอะอยู่ได้ เขาเลย เรา ทุก อะ วิ อ ธี ยู่ ทาง เฉยๆไม่เป็นอะไร แต่เขาอยู่เฉยๆไม่ได้ ยั่วยุไหมผมใช้คำนี้ เขาจะยั่วยุเราไง ครับ เพื่อให้เราไปเล่นเกมเขาแล้วเราจะไปเล่นเกมเขาทำไมเขาต้องเป็นผู้ใหญ่สิ ถามว่าหลายครั้งเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็บอกว่าเราเริ่มก่อนทุกทีทั้งที่เราไม่ได้เริ่มก่อน2 ครั้งที่ผ่านมาเขาเริ่มก่อนถูกไหมครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยถ้ามันยังเป็นแค่ว่าลักษณะของการยั่วยุยิงปืนออกไป แล้วบางทีพอเราไปประท้วงเนี่ยเขาก็บอกว่าปืนลั่นนึกออกไหม หรือว่าไม่ได้ทำเขาไม่เคยบอกว่าเขาทำสักทีอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่เราจะลงไปเล่นเกมเขาอ่ะ งั้นอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์คือเราก็ปล่อยอย่างนี้ไป ปล่อยไปเพราะว่า แล้วเราก็ ปิดด่าน เราก็ ไป ตึงกำลั เรา ง ไม่ ของเรา เปิดเนี่ยเราปิดด่านเราไม่เปิดเนี่ย โอเค เขาก็นับวันเขาก็จะไปเรื่อยๆ แห้งตายไปเอง อาจารย์แต่ด้วยความเคารพนะครับก่อนที่จะไปที่อาจารย์จักรภพนะครับก็มีคนที่อยู่แนวหน้า ครับ ฝั่งไทยอ่ะ ครับ เขาก็เริ่มรู้สึกไม่ไหวนะเขาบอกเบื่อจังเลย ให้กูมาเป็นโทษนะฮะด้วยความเคารพมาเป็นเป้านิ่งให้พวกนั้นยิงอ่ะ มัน เราก็มีความอดทนขีดจำกัดเหมือนกันนะ คือ อาจารย์ คือเราเองก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนไง คือคนไทยเนี่ยมีลักษณะที่แปลกมาก ฮะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ครับ คือหนึ่งไทยมุง ฮะ คือมีอะไรปุ๊บก็ต้องไปลุมดู อ่าม อเตอร์ไซค์ล้มคันเดียวนี่ลุมมากันทั้งหมู่บ้าน อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปตื่นตูมมากนัก โอเค เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ที่นั่น อืม เรารู้นี่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้น อืม เราก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ให้ได้ เราไปอยู่ชายแดนเองนี่ อืม ถูกไหมครับ เมื่อเราไปอยู่ชายแดนเราก็ต้องรู้จักการป้องกันตัวเราเองว่า ครับ สักวันหนึ่งมันอาจจะต้องมีเหตุการณ์อันเลวร้าย เมื่อ2 ครั้งที่ผ่านมามันเลวร้ายนี่ มันก็โอกาสที่มันจะเกิดครั้งที่ 3 ก็มีอยู่แล้ว ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าถ้ามันยังไม่ไปไกลมากกว่านี้ อืม มันก็ต้องอยู่ที่ฝ่ายความมั่นคงว่าเขาจะเอายังไง ประเมินยังไง เพราะว่าถึงเวลาเขาก็ต้องคุ้มครองเป็นหน้าที่ของประชาชน สิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ที่รัฐบาลจะต้องเร่งทำก็คือว่าได้เยียวยาคนที่บาดเจ็บล้มตายไปเรียบร้อยหรือยัง ครับ และการเยียวยานั้นเนี่ยมัน ครับ จะทำให้เกิดขวัญกำลังใจในภาวะแบบนี้ ครับแต่ไม่รู้ว่าภาวะแบบนี้ที่อาจารย์เทพมนตรีพูดนะฮะเอาโพสต์ขึ้นมาอีกทีนึงได้ไหมครับ ครับ อันนี้คือมาจากเพจก่อนที่จะไปที่อาจารย์จักรภพความคิดเห็นอาจารย์นะฮะนี่จ่าไอซ์ทับฟ้าโค้ดนะฮะโค้ดเขาบอกเบื่อโทษนะฮะด้วยความเคารพเบื่อชิบหายเพื่อน ต้องมายืนเป็นเป้า ทบทวนตัวเองว่ะเดี๋ยวกลับไปกูไปกู้ธนาคารโปะสหกรณ์กูลาออกดีกว่าว่ะเสี่ยงนะคำพูดจากปากเพื่อน ผมดีใจแทนเลย อันนี้ อาจารย์จักรภพนี่เขาคือเราต้องเข้าใจคนที่อยู่แถวหน้าที่เขาต้องอยู่หน้างานจริงๆเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แน่นอนเขาได้รับความกดดันแบบที่เรานึกไม่ถึงเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ถูกครับ ภาวะสงครามเนี่ยขอพูดเชิงปรัชญานิดเถอะว่านักวิชาการหลายสำนักที่เป็นสากลเขาก็สรุปแล้ว
ว่าสงครามเนี่ยมันดึงเอาด้านมืดจากคนมาได้เยอะ ครับ นะมันเป็นสถานการณ์พิเศษนะคนที่เป็นปกติอยู่เนี่ยพออยู่ในสถานการณ์สงครามบางทีก็ไม่เป็นปกติ บางคนก็กลัวตรงนั้นว่าตัวเองจะต้องทำอะไรในสิ่งที่จะเสียใจในภายหลัง ก็เป็นบุตรชนกันเป็นสุจริตชนทั้งนั้น ความรู้สึกนี้เราต้องฟังนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยระดับผู้บังคับบัญชาที่เหนือขึ้นไปเนี่ยต้องเอาคำพูดตรงนี้ไปบริหารจัดการให้ดีคือหนึ่งเนี่ยการรบหน้างานนี่มันสงครามนี่มันคือการรบ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรบมันมีสิ่งที่ทหารเขาเรียกว่า rules of engagement ไม่ต้องสั่งเขาก็ต้องรบเพราะเขามีหน้าที่รักษาสถานการณ์กับสองก็คือปลายทางของสิ่งนี้มันคืออะไรอย่าลืมว่าสงครามไหนก็ตามที่เราเห็นในระดับโลกที่นำมาสู่ความพ่ายแพ้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาสองอย่างคือหนึ่งไม่รู้มันเริ่มต้นจากอะไรกับสองคือไม่รู้มันจะจบตรงไหนถ้ามันขาดการมองเป็นลูปเนี่ยเป็นช่วงอย่างเนี้ยมันจะยากมากสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์ทั้งคนสั่งและคนที่ต้องรับคำสั่งที่ต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นผมเห็นใจทหารและพี่น้องชาวบ้านของเรามากทีเดียวเพราะว่าทุกคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่าเพื่อจะตอบความรู้สึกนี้ให้ตรงเนี่ยหนึ่งเนี่ยตัวระดับนโยบายทั้งการเมืองและการทหารเนี่ยควรต้องตอบคำถามหลักๆ ให้ชัดเจนเราศึกษาใช้เวลาก็ได้จำได้ไหมครั้งหนึ่งเนี่ยผมเองเคยไปออกรายการชื่อแฉพูดได้ไหมนะแล้วก็มันก็มีปากเสียงกับคุณน็อตตอนนั้นคุณน็อตเองโอ้ยทำไมไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรทำไมกัมพูชาถึงรบผมก็โมโหกลับไปซึ่งก็ไม่ควรจะโมโหแต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันมาเตือนเราในวันนี้ว่านับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้สาเหตุอยู่ดีนะว่าจริงๆแล้วที่รบกันนี่เพราะอะไร พูดเรื่องสแกมเมอร์พูดเรื่องเงินเทาพูดเรื่องปราสาทพูดเรื่องพื้นที่แต่สำคัญคือไม่รู้อะไรมันเริ่มต้นก่อนนะครับอะไรคือจุดที่มันทำให้เกิดการระเบิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่เป็นการเสียเวลาที่เราจะกลับไปดูมูลเหตุถ้าเราจะหาทางแก้ไขนะอันดับสองก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสงครามหรือการรบเนี่ยมันดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไม่ได้ตอลสตอยก็เคยเขียนนิยายเรื่องสงครามและสันติภาพคือมันเป็นสองปลายของเหตุการณ์เนี่ยพอสงครามสักพักก็ต้องมีสันติภาพสักพักอยู่ไม่ได้ก็เป็นสงครามมนุษย์ก็อยู่กันมาอย่างนี้หลายพันปีเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คงไม่พ้นไปจากหลักการนั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งวิเคราะห์มูลเหตุให้ชัดนะครับเราจะวิเคราะห์ข้างเดียวก็ได้เขมรไม่ต้องเห็นด้วยก็ได้แต่เป็นเรื่องที่เราทำความเข้าใจในส่วนเราเองแล้วสามารถจะอธิบายให้คนของเราฟังได้ยังมีเหตุมีผลเพราะนั้นเป็นความอดทนความรู้สึกว่ามันเป็นภารกิจที่มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยมันจะกลับคืนมาก็สงครามเนี่ยขอประทานโทษนะมันก็คือการฆ่าคนชนิดหนึ่งถูกไหมแต่ฆ่าอันนี้เนี่ยทุกคนแท้ซองสรรเสริญให้เหรียญตราแต่ถ้าไปฆ่าด้วยเหตุส่วนตัวมันกลายเป็นคดีอาชญากรรมฆ่าเดียวกันนะเพราะนั้นสำคัญที่สุดคือเราจะต้องคิดถึงมูลเหตุและการทำให้ภารกิจนี้เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์หาให้ได้มูลเหตุคืออะไรนะครับแต่ท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบนี้นะครับก็คือท่านนายกเพิ่งกลับจากเกาะพะงันนะฮะนักข่าวก็ไปดักท่านนายกพูดถึงเหตุการณ์ที่มีการยิงกันนะฟังครับนายกได้รับทราบรายงานเลย รับทราบแล้วเสทบรายงานหมดแล้ว ค่ะเราได้สั่งการอะไรเพิ่มเติมไปไหมคะเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมชายแดน อยู่ในฝั่งของเขายืนยันใช่ไหมครับเขาอยู่ในฝั่งของเขา ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้มาอยู่เราแบบเห็นชัดเจนหรือว่ามาแบบมาแสดงอะไร เราได้ยินเสียงปืน ตัดโต้ไปสองครั้งแล้วเหมือนกัน หลังจากนั้นก็เงียบไม่มีเหตุการณ์อะไร ไม่ต้องไป คนกังวลค่ะ เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นกัง ท วล หารตรึงชายแดนไว้ตลอดนะครับทหารตรึงชายแดนไว้ตลอดเขาก็มีอธิปไตยของเขามาร่วมอธิปไตยเราไม่ได้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วค่ะเราเป็น นี่คือท่านนายกพูดอาจารย์เทพบุตรีมี ท่านนายกก็เหมือนกับผมมาแหละ คืออย่างนี้ครับหมายถึงว่าเราก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปะปลายอยู่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนำไปสู่คำสั่งสุดท้ายของผู้บริหารประเทศกัมพูชาว่าในสถานการณ์ที่เขาตอบคำถามประชาชนไม่ได้ เช่นการที่เขาทำแบบนี้เขาต้องการตอบคำถามคนที่อพยพไปไงจากดินแดนที่เคยไปจับจองหรือไปยึดเอาไว้ใช่ไหมครับที่เราไปได้คืนมา11 จุดเนี่ยมันมีความหมายนะครับเหมือนกับที่เขาเข้ามาจับเราอ่ะ
เข้ามาจับเราหรือเปล่าหรือเราเดินไปเองเนี่ยอันนี้มันก็ยังเคลียร์ไม่ได้ ครับ แต่ถ้าเกิดเราเชื่อเอกสารและหลักฐานฝั่งไทย ซึ่งมีอดีตทหารพรานเนี่ยให้การเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทหารเขมรอาจจะขึ้นมาแล้วก็อาจจะใช้ปืนขู่บังคับ แล้วก็ มันลากตัวเข้าไป มา แล้ว ลาก งั้นเถ ตัว อะ ไปพาเข้าไป ซึ่งอันนี้มันก็เป็นกรณีแบบที่พี่วีระสงความคิดกระโดนใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยบังเอิญเราปล่อยปละละเลยจนกระทั่งเขาเข้ามาตั้งหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วมันเป็นหมู่บ้านที่ซ้อนทับหมู่บ้านในสมัยที่ยังเป็นอพยพเข้ามาพึ่งเราเป็นเรฟูจีอยู่ ดังนั้นเนี่ยกรณีเนี้ยถามว่าเขาเอาไปเนี่ยเราก็ดำเนินนโยบายทางการทูตอยู่ ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลทำอยู่นะครับ ครับ แต่มันจะนำไปสู่ของการเป็นอ้างอิงเป็นหลักฐาน แบบชนิดมีคนกลัวว่า ได้ไหม อุ๊ยไม่ได้หรอกมันนั้นก็เอากรณีพี่วีระไปอ้างก็สิก็ไม่เห็นมีการอ้างสักทีในเวทีโลกก็ไม่เคยอ้างกรณีพี่วีระถูกจับ โอเค ถูกไหมครับ เพราะตอนแรกเราวิเคราะห์กัน เพ ว่า ราะมันไม่ได้ใหญ่พอ โอเค มันไม่ได้ใหญ่พอ สมมุติว่ามันมีสถานการณ์ที่เราตั้งกองทัพ เอากองทัพไปตั้งบนดินแดนเขาสิ อันนั้นน่ะมันใหญ่พออมันก็เหมือนกับตอนที่เขาเอากองทัพมาตั้งดินแดนเราอ่ะ มันก็ใหญ่พอที่เราจะเล็กคอร์ด ครับ แล้วก็ส่งไป เราก็ดำเนินการประท้วงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกรณีของลุงโยดในมุมของอาจารย์เทพมนตรีมันไม่ได้ใหญ่พอถึงขนาดจะเอามาเป็น คือ หลั มี ก คน ฐานเอา มี มา ค บ น อก บ ว่า อกว่าให้เราเนี่ยไปจับมีนักวิชาการหลายท่านเนี่ยให้เราไปจับชาวกัมพูชาแล้วไปต่อรอง อันนี้เราตกลงเราไม่ได้เป็นผู้ดีบนโลกนี้แล้วใช่ไหมเราจะใช้วิธีเดียวกันเหรอเราไปบอกว่ากัมพูชาเขาเข้ามาจับเรา แล้วเราก็จะไปใช้วิธีเดียวกับเขาเพื่อเอาไปเป็น หมายถึง แบบผู้ก่อการร้ายอ่ะแบบมาแลกเปลี่ยนตัวประกันกันเนี่ยวิธีคิดแบบเนี้ยผมคิดว่าลูกหลานเราไม่ต้องการในอนาคต โอเค มันนั้นชีวิตมันไม่สงบสุขถูกไหมครับ มันก็เหมือนกับฆ่ากันฆ่าเขาเดี๋ยวเราไปฆ่าเขาต่ออะไรเงี้ยมันก็ไม่จบไง ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องลุงโยดเนี่ย ฮะ ผมเห็นใจ ผมมาโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่อย่างที่บอกแหละครับว่ามันไม่ได้ใหญ่พอ ที่จะเอามาอ้าง ที่กัมพูชาจะไปอ้าง โอเค ในศาลโลกหรือ โอเค เวทีโลกว่า ฮะ เราไปล้ำดินแดนเขา มันมีเหตุที่เขาอ้างมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป โอเคอาจารย์แต่ผมเหมือนจะอยากจะพูดอะไรป่ะฮะประเด็นนี้ คือ สั้นๆนิด เสริ นึ ม ง นิดเดียวครับว่า ตอนนี้มันควรแยกเรื่องเป็นสองช่วงให้ชัดนะ เรื่องการรบ ครับ นะครับ ซึ่งในนั้นมันก็จะมีความต่างระหว่างคำว่าสงครามคำว่า โอเค การรบคำว่าความขัดแย้งนะเพราะทหารก็ต้องขยับขึ้นทีละขั้นเขาไม่กระโดดทีเดียวไปสงคราม แต่นั่นเราละไว้ ประเด็นคือนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการ operation ซึ่งมันคือขั้นปฏิบัติละนั่นแปลว่าอะไรมาก็ต้องตอบกลับไปเขามีวิถีเขาอยู่ ตรงนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลไม่ต้องมีใครที่ไหนไปบอก กับส่วนที่สองเนี่ยก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการไปสู่สันติภาพ ตรงนั้นนะผมคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องมูลเหตุที่เราพูดตอนแรกด้วยและปลายทางด้วย ผมว่ารัฐบาลไปใช้เวลากับตรงนี้ควบคู่ไปด้วยเนี่ยมันจะมีประโยชน์มาก คือตอนนี้ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นหน้าที่ทหารละ ครับ พอเป็นหน้าที่ทหารเนี่ยมันเหมือนกับเราบอกว่าคนหน้างานเขาต้องรับผิดชอบ เราก็เคยบริหารงานกันมา เราก็เป็นคนสั่งงาน แต่พอถึงขั้นปฏิบัติแล้วต้องปล่อยเจ้าหน้าที่ ครับ นะต้องเขาละ โอเค เพราะเขาอยู่ตรงที่นั้นมันต้องไหลไปตามเหตุการณ์ โอเค ผมคิดว่านี่คือเหตุการณ์แบบนั้นที่เราจะต้องยิ่งระวังตัวมากขึ้น โอเค ส่วนถามว่าเขมรทำอะไรอยู่ ก็ยั่วยุแหละครับ อ้าวชัดเจน ก็ ฮะ ยั่วยุเหรอ ยั่วยุนะฮะคุณผู้ชม ชัดเจน ทางด้านของโฆษกกองทัพบกนะครับท่านพลตรีวินไทยสุวารี ท่านก็พูดถึงกรณีนี้นะครับบอกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเกิดลักษณะแบบเนี้ยหลายครั้งนะฮะสาเหตุหลักมาจากการขาดวินัยของฐานกัมพูชา บางครั้งมีเจตนายั่วยุ เพื่อให้ฝ่ายไทยใช้อาวุธตอบโต้ และนำไปสู่การกล่าวหาไทยว่าเราเป็นฝ่ายเปิดฉากใช้อาวุธคำถามคือทหารกัมพูชา มันขาดวินัยถึงขนาดนั้นเหรอหรือว่าเป็นคำสั่งจากผู้ใหญ่ระดับสูงของกัมพูชา ผมขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับบักทอยของกัมพูชา เมื่อวานนี้เราพูดถึงประเด็นใช่ไหมว่ามีเสียง AI ของท่านนายกอนุทินออกมาบอกให้เปิดด่านนี่เขาบอกนะตกลงบอกว่าจะปิดด่าน500 ปีคำไหนคำนั้นอ้าวจริงก็เปล่า พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาต่อนะครับผมวิเทียนครับยังอยู่กับอาจารย์เทพมนตรีอาจารย์จักรภพนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นนะฮะว่าท่านวินไทยสุวารีบอกว่าทหารกัมพูชาอาจจะขาดวินัย
นะแล้วเลยยิงปืน เพื่อยั่วยุต่างๆนะครับหรือว่ามันเป็นคำสั่งจากระดับสูงเพื่อที่จะมายั่วยุหรือเปล่านะครับผู้ชมครับตัดภาพไปที่กัมพูชาก่อนล่าสุดวันนี้เองนะครับท่านพลโทหญิงมาลีโสเจยตาแหมไม่ได้พูดชื่อนี้มานานนะสักพักใหญ่ๆนะโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาแถลงปฏิเสธกรณีฐานกัมพูชายิงปืน11 นัดในพื้นที่โอเสเม็ดนะครับโดยเธออ้างว่าเป็นข้อมูลเท็จฮะนี่คือโพสต์ของเขานะครับบอกว่าสื่อไทยเนี่ยบิดเบือนข้อมูลครับนี่เขาบอกว่าแจ้งให้สาธารณชนและสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศทราบดังต่อไปนี้เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมสื่อไทยบางสำนักรายงานว่ากองกำลังกัมพูชายิงปืน11 นัดที่ด่านชายแดนนานาชาติโอเสเม็ดจังหวัดอุดรมีชัยโฆษกกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาขอปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างเด็ดขาดโดยยืนยันว่าเป็นข้อมูลเท็จและเป็นการบิดเบือนความจริงอย่างร้ายแรงมาแล้วนะครับคุณมาลีโสเจยตาหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปพักใหญ่ๆนะครับนะการปฏิเสธแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติของเขา เป็นปกตินิสัยเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เป็นประมาณนั้นนะ ไม่อยากจะเอ่ยถึงผู้หญิงคนนี้ โอ้ขนาดต้องใช้คำนี้เลยใช่ไหมไม่อยากเอ่ยถึงเขาเลยใช่ไหมครับ แล้วพอ เขาคำจริงแล้วเขาไม่ควรจะได้มาเป็นตำแหน่งนี้ด้วยซ้ำไป วิธีการของเขาเนี่ยยิ่งทำให้มันมี2 อย่างเกิดขึ้นในกัมพูชานะตอนนี้ก็คือว่าอย่างหนึ่งก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ในกัมพูชาเนี่ยก็เอาตัวเขามาเป็นตัวแสดงครับอีกอันหนึ่งก็คือพวกฟูเอนเซอร์ทั้งหลายในกัมพูชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบักอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เอาของเขาข้อมูลของเขานี่แหละเอาไปขยายความนั้นในท้ายที่สุดก็คือมันก็ทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จักจบจากสิ้นไม่จบวันหนึ่งนายกรัฐมนตรีคุณบันเน็ตก็บอกว่าอยากจะมีสันติภาพในขณะที่ปล่อยพวกเนี้ยมาเกเรอยู่เนี่ยอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนอยู่ในตามสื่อสังคมออนไลน์เห็นไหมฮะจะถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลกัมพูชาไม่รู้อันนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าสื่อเนี่ยมันออกจากกัมพูชาออกมาถูกไหมฮะแล้วเราก็รู้ว่าสื่อนั้นถูกควบคุมโดยครอบครัวของท่านฮุนเซนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแต่เขาจะเล่นแบบไหนเขาจะเล่น2-3 หน้าอะไรของเขาไปแสดงว่าที่ท่านโฆษกกองทัพบกของเราท่านพลตรีวินไทยสุวารีบอกว่าทหารกัมพูชาอาจจะขาดวินัยเลยยิงปืนยั่วยุก่อกวนผมไม่เชื่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของวินัยไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของการถูกสั่งให้ทำอย่างนี้เจตนาเพื่อให้เกิดการตอบโต้เมื่อตอบโต้ปุ๊บทำไมเขาถึงเอาชาวต่างประเทศมาเดินกับเรามาเดินกับเขาไปด้วยอ่ะเพราะว่าเขาต้องการประจักษ์พยานว่าความจริงแล้วเขาไม่เคยเขาแค่มาดูพื้นที่ของเขาทำปืนลั่นนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเราโหมลงมาเนี่ยเราก็ไปเล่นเกมเขาไงคือเรื่องที่ทำให้กัมพูชากระโดดโลดเต้นที่ผ่านมาเนี่ยผมดูแล้วมี2 เรื่องเรื่องแรกคือการปิดชายแดนครับเรื่องการปิดและเปิดเนี่ยจะเป็นเรื่องที่โมโหโทโสโกรธเกรี้ยวกันมาก2ก็คือเรื่องของการยกเลิก MOU 44ที่เราเพิ่งยกเลิกไปนะถามว่า2 เรื่องนี้ทำไมมันไปกระทุ้งบั้นท้ายขนาดนั้นนะก็คือ1เนี่ยเพราะมันคือผลประโยชน์หลักอันที่2ก็คือเพราะมันเป็นสิ่งที่ทางกัมพูชาแอบคิดว่านี่คือทุนทางเศรษฐกิจใหม่ที่จะมีการสร้างขึ้นทั้งการค้าชายแดนด้วยแล้วก็การแบ่งปันผลประโยชน์ในทะเลด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าพูดในเชิงยุทธศาสตร์อย่างเดียวนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสันติภาพปลายทางนะเราก็มาถูกทางตรงที่ว่าเรารู้แล้วเขาต้องการอะไรอันที่2เนี่ยผมไม่ได้แก้ตัวแทนที่ท่านโฆษกหรือว่าท่านผู้บัญชาการจนถึงท่านนายกต้องพูดไปอย่างนั้นเนื่องจากว่าเรากำลังอยู่ในบทบาทของสิ่งที่เรียกว่า self restraint ไทยกำลังเล่นบทบาทของผู้ใหญ่ที่เปิดทางให้กระเบียดให้ออกไปในทางที่ดีบวกจะได้ไม่ต้องมาฟัดกันอีกนะฮะแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับทางพนมเปญแหละอย่างที่อาจารย์พูดว่าถ้าทางพนมเปญเกิดไม่รับลูกนั้นกลับไปเล่นแบบพลโทมาลีเล่นมันก็จะกลายเป็นความต้องการที่มันไม่ได้ผลแล้วก็กลายเป็นผลตรงกันข้ามก็คือเกิดการฟัดกันเพราะกัมพูชาจะไม่ได้เลยตรงนี้ไม่ใช่แค่คุณมาลีเล่นนะมีอินฟลูเอนเซอร์เล่นด้วยนะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยอินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวไปฟังหน่อยไหมอาจารย์ฟังอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติคนนี้เขาใช้ต่างชาติเลยนะฮะอ้าวไปดูหน่อยว่าเขาพูดอะไรนี่คนนี้ breaking down any diplomat yet now Thailand are breaking down any diplomatic fucking Do we leave? វាបាញ់តែយើងមកថតវាបាញ់តែយើងមកវាបាញ់
So we go? Do we stay or go? Can we shoot? As you can see, they just fired warning shots to try and scare me off. I'm waiting to be told if I can stay or not. ว้าว อันนี้อย่างนี้นะผมไม่คือถ้าเขาแสดงสมมติถ้าเขาแสดงนะ ครับ ถือว่าแสดงได้เนียนมากเลยนะ ถ้าแสดงนะ ครับ วางแผนมาอยู่แล้ว แต่ประหลาดถ้าคุณผู้ชมครับ ได้ยินเสียงปืน 2 นัด ปึ้งปึ้งเข้าใจว่าเป็นฝั่งไทย ครับ นะฮะแล้วก็กล่าวหาไทยนี่แหละเป็นฝ่ายยิงใส่แล้วเขาบอกเห็นไหม they just fire the warning shot you know for me not to be here ก็คือเหมือนยิงใส่เขาอ่ะเขากำลังจะบอกประมาณนี้นะครับ โดยจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ว่าไอ้ก่อนหน้านี้มันยิงมา11 นัดทำไมไม่พูดอ่ะตอนนี้อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือความพยายามเล่นตุกติก ก็ถ้ารัฐบาลสองฝ่ายเนี่ยไม่ทำช่องทางที่จะพูดกันทั้งทางเปิดและทางปิดเนี่ย ฮะ ไอ้เบื้องที่ไหนมันก็ออกมา มันก็ไม่จบเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้จักคนนี้ได้วยซ้ำไปแต่กลายเป็นว่าคนนี้กลายจะเป็นตัวที่จะบอกอนาคตของชาวบ้านไทยกับเขมรเนี่ยจะเป็นยังไง ใช่ ซึ่งเราไม่ควรจะเปิดโอกาสนั้น ปัญหามันงี้ครับ ต้องเข้าใจย้อนหลังกลับไปเลยว่ากัมพูชาหรือเขมรเนี่ยเขาอยู่ในสภาพทางประวัติศาสตร์ที่อาจารย์จะอธิบายได้เยอะแยะเลย ที่กลัวทั้งไทยและเวียดนามเรื่อยมา เป็นตัวเล็กที่ถูกบีบด้วยคนตัวใหญ่สองข้าง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในอารมณ์แบบนี้มันต้องคิดถึงวิธีการว่าเมื่อเกิดเรื่องแล้วจะทำยังไง จะสู้แบบไหนเพื่อในปัจจุบันนี้มันเป็นการสู้โดยโซเชียลเน็ตเวิร์กสู้โดยสิ่งที่ไม่ต้องมีหลักฐาน ไม่ต้องมีมูลเหตุ ไม่ต้องมีจุดเริ่มต้น อะไรก็ได้ที่มันแทงใจดำตอนนั้น ได้อารมณ์ตอนนั้นก็ได้หมด เขาถึงได้ใช้2 อย่างตอนนี้กัมพูชาไม่ได้ใช้เฉพาะอินฟลูต่างชาติ ใช้ทหารรับจ้างต่างชาติด้วย ใช่หมดอะตอนเนี้ย คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเอาทหารมารบแทน อ่า แต่เริ่มมีคนวางแผนแล้วแล้วทหารพวกนี้มันรู้ดี พวกนี้มาจากไหน พวกนี้มาจากแอฟริกาส่วนหนึ่งเท่าที่ผมได้ยินนะแต่ผมก็เอาข้อมูลให้กับผู้รับผิดชอบไปละขออนุญาตไม่เล่าละเอียด แต่เชื่อได้ว่าคนพวกนี้ปฏิบัติการในแอฟริกามาก่อนไม่ใช่คนแอฟริกันนะเป็นชาวต่างชาติที่เข้าไปอยู่ในแอฟริกา แล้วก็ชอยยุรัฐบาลชุดนี้โค่นชุดนี้รัฐประหารชุดโน้น ฮะ มีผลงานแบบนี้มาก่อน โอเค ตอนนี้มารับจ้างอยู่ในกัมพูชาส่วนหนึ่ง ประเด็นก็คือว่าเราจะรับมือยังไง เรื่องนี้ก็มีรายละเอียดเยอะเช่น เรารู้แล้วว่าสัญชาติอะไรมันก็คุยกับต้นสังกัดก็หมดเรื่อง มันจะได้จบมันเป็นอย่างนั้น ใช่ใช่ แล้วเราจะ ผมก็แล้ว เราจะ ผมก็ handle ทราบมาว่า situation หรือว่าสถานการณ์ เรื่อง เราจะ โดรนเนี่ยมันเรื่องสำคัญ โดรนเนี่ยมันเป็นอาวุธมาแบบใหม่ละ เพราะฉะนั้นกัมพูชาเนี่ยจะเอาโดรนมาถล่มเราแน่ ถ้าอยากจะเปิดสงครามกันจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องโดรนนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่า ผมไม่ใช่ว่าจะไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับเรื่องปัญหาชายแดน และผมเนี่ยเป็นคนที่ออกมาบอกแรกๆด้วยซ้ำไปว่า เราควรจะเอาปราสาทพระวิหารคืนจำได้ไหม ครับ แล้วก็เปิดด่านแลกเปลี่ยน ผมก็รู้ว่าสมเด็จฮุนเซนไม่ยอมหรอก เพราะว่าปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขา ครับ ต่อจากที่ศรีหนุทำเพราะศรีหนุท่านทำเฉพาะตัวปราสาทฮุนเซนทำพื้นที่รอบตัวปราสาทได้ แล้วเขาก็สัญลักษณ์นี้เป็นหัวใจสำคัญของกัมพูชาอย่างไรเขาไม่ยอมแลกเขายอมตายดีกว่า ผมก็ทราบ แต่เหตุเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่ต่อรอง ครับ เราในที่สุดเราจะเสียปราสาทอื่น ๆ ไป ผมยังยืนยันอย่างนั้น แม้เราจะไปขึ้นทะเบียนแล้ว เอ้า ปราสาทพระวิหารเราขึ้นทะเบียนแล้วตั้งแต่ 2502 ฮะ ขึ้นทะเบียนอย่างใหญ่โตโมโหลาน ฮะ วาดแผนผังทำรายละเอียดประกาศราชกิจจานุเบกษา ในท้ายที่สุดเรายังต้องไปให้กัมพูชาเลย พออาจารย์เทพมนตรีพูดถึงเรื่องของการขึ้นทะเบียนคุณผู้ชมครับ ไทยก็ขึ้นทะเบียนปราสาทโบราณหลายจุดนะฮะ โดยกรมศิลปากรของไทยออกประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน 79 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่นะฮะรวมถึงพื้นที่ตามแนวชายแดนด้วย เช่น ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควายในจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็กลุ่มปราสาทคณา ปรากฏว่ากัมพูชาพอทราบเรื่องนี้ประท้วงนะฮะบอกว่าปราสาทเหล่านี้มันอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา ไทยทำผิดกฎหมายเป็นโมฆะเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเพิกถอนทะเบียนเอาอย่างนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องยังไงล่ะ เราจะไปต่อไงไม่ต้องไปฟังเสียงเขาถูกต้องไหมครับ แต่ในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมครับ ข้อมูลนี้ไม่ค่อยมีคนรู้นักหน้าอาจารย์จักรภพอาจารย์เทพมนตรีคือ ผมก็เพิ่งทราบนะว่ากัมพูชาเนี่ยนำ MOU 44 2514 ไปขึ้นทะเบียน ครับ ที่สหประชาชาติ และได้รับใบรับรองด้วยเซอร์ติฟิเคตมาด้วยอ้าว ชิงลงมือ1 วันก่อนที่เราจะประกาศยกเลิก MOU 44 นะฮะ ถ้าอย่างนี้
เราสถานการณ์ของเราจะเป็นยังไงคุณผู้ชมผมขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับแหมคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยคอมเมนต์มาเหลือเกินพออาจารย์จักรภพมานั่งอยู่ตรงนี้กับกัมพูชา อันนี้ผมต้องถามอาจารย์จักรภพแน่ๆเพราะหลายคนก็บอกว่าอาจารย์เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ก็เคยอยู่กัมพูชานี่ ใช่ มันจะพูดเข้าข้างเขาหรือเปล่ายังไงเดี๋ยว คนไทยใจเขมรเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดโอกาสให้อาจารย์จักรภพได้อธิบายพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์จักรภพและอาจารย์เทพมนตรีนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นกับทั้งสองท่านนะเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงสั้นๆนิดเดียวไทยไปขึ้นทะเบียนปราสาทโบราณนะครับทั้งหมด 79 แห่งนะครับคุณผู้ชมกรมศิลปากรของไทยนะครับก็ประกาศถูกต้องไหมครับครอบคลุมพื้นที่รวมถึงปราสาทต่างๆแต่ปรากฏว่ากัมพูชาพอทราบข่าวก็ประท้วงทันทีแล้วแถลงบอกว่าปราสาทเหล่านี้อยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาการที่ไทยนำไปขึ้นทะเบียนถือเป็นการทำผิดกฎหมายเป็นโมฆะและเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเพิกถอนการขึ้นทะเบียนทันทีส่วนประชาชนชาวกัมพูชาครับรวมตัวประท้วงชูธงชาติและมีความพยายามโวยวายบิดเบือนข้อมูลบอกว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายทำลายปราสาทตาควายตาเมือนและเขาพระวิหารนะฮะเอาไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยฮะព្រះវិហារប្រាសាទតាមួនប្រាសាទតាកបីឥឡូវទីខ្ទីឲ្យដោយសារអាចោថៃនេះដល់ពេលឥឡូវនេះខ្ញុំបាក់ទឹកចិត្តមែនទែនដោយសារខ្មែរយើងបូជាឈាមស្រស់សាច់ស្រស់ដល់ពេលការពីជាតិទឹកដីពណ៌ក្រហមគឺតំណាងឲ្យឈាមខ្មែរពណ៌ក្រហមអាចជាពាក់ធនាគាររាល់ថ្ងៃក៏ដោយសារឈាមខ្មែរដែរអញ្ចឹងបានថាកពូល3នេះតំណាងឲ្យជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្រកពូល3នេះជាតិនេះគឺពណ៌ក្រហមពណ៌ខៀវគឺតំណាងឲ្យឪពុកម្ដាយតែផាញ់ដីវិលជុំវិញព្រះអាទិត្យ365ថ្ងៃចឹងយើងជាពាក់ធនាគារបានច្រើនយើងសប្បាយចិត្តយើងខ្លាំងនឹងបង្កើតធនាគារខ្លាំងនឹងបង្កើតនឹងសេដ្ឋកិច្ចជួយអង្គរវត្តទាំងអស់គ្នាជួយកម្ពុជាទាំងអស់គ្នាអង្គរវត្តអាយអង្គរវត្តอาจารย์เอาให้ชัดอาจารย์เทพมนตรีปราสาทตาเมือนปราสาทตาควายกลุ่มปราสาทคณาตกลงมันอยู่พื้นที่ใครกันแน่เพราะผมเข้าใจคือกัมพูชาเนี่ยเข้ามายึดเราแล้วยังมีอะไรนะไปวางระเบิดนะ PMN2 ด้วยทุ่นระเบิดจำได้ว่ามีภาพออกมาเอ้าตกลงยังไงกันแน่อาจารย์เอาให้ชัดคือตัวปราสาท3หลังเนี่ยที่เราขึ้นทะเบียนแล้วกัมพูชาประท้วงเนี่ยแล้วก็รัฐบาลก็ออกมาประท้วงด้วยกระทรวงวัฒนธรรมผมคิดว่าเขาก็พยายามที่จะยึดเอาประเด็นปัญหาเดิมขึ้นมาใหม่ก็คือในวันที่เขามายึดปราสาทเราไปแล้วเราก็ปล่อยให้มีการมาลาดตระเวนร่วมกันนั่นมันคือผมไม่รู้หรอกว่าเราเอาผิดใครได้นะแต่มันเป็นอดีตของเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมองว่าปราสาทเหล่านั้นเนี่ยเป็นของเขาอีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อเราทำ MOU 43เนี่ยเราใช้แผนที่1 ต่อ 200,000เนี่ยมาเป็นผลผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศถ้าไปอ่านดีๆเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนกัมพูชาเขาเลยสำคัญว่าตัวเส้นเขตแดนที่ปรากฏบนแผนที่1 ต่อ 200,000เนี่ยมันทำให้ปราสาทเหล่านี้อยู่ในฝั่งกัมพูชานะครับรวมทั้งหลักเขตที่23ซึ่งหมายถึงปราสาทตาเมือนทมเนี่ยหลักเขตที่23ปราสาทตาเมือนทมเนี่ยกรรมการปักปันชุดที่2มองแกและพระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยเขาปักหลักเขตแดนตั้งแต่หลักเขตที่1ไปถึงหลักเขตที่73นะครับเมื่อถึงหลักเขตที่23เนี่ยเขาก็ไปปักบนตัวสันขอบที่เขาเชื่อว่ามันสูงสุดก็บริเวณตัวปราสาทประธานนะครับกัมพูชาเขาก็บอกว่าในหลักฐานของบันทึกวาจาเนี่ยมันทำให้ตัวปราสาทตาเมือนทมเนี่ยอยู่ฝั่งเขาแต่ความจริงแล้วเนี่ยกรรมการชุดที่2เนี่ยต้องทำล้อกรรมการชุดที่1ว่าสันปันน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ยให้ไปยึดเอาขอบหน้าผาเนี่ยเป็นเส้นเขตแดนเพราะเราเรียกเขมรสูงและเขมรต่ำเขมรสูงก็คือเราซึ่งเรามาจากแอ่งโคราชไปนะครับพอไปถึงพนมดงรักเนี่ยการปักบันเขตแดนเนี่ยเขาต้องปักให้สิ้นสุด
ความที่มันจะขยายต่อได้ หมายความว่าเมื่อเดินไปเนี่ยถ้าไม่รู้ตัวก็ตกหน้าผา นั่นหมายถึงว่า นั่นคือ สุด เส้น เข นั้ ต นแหละ ของเราแล้ว แล้วเราก็มีเรื่องของการปกครอง เพราะฉะนั้นถ้าเรายังปล่อยให้ขอบหน้าผาเนี่ยกองกำลังชาวต่างประเทศมาอยู่ได้สมมติว่าอินโดจีนมาอยู่เนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็เลยไปให้สุดขอบหน้าผาทีนี้พอนานวันเข้าไปเรื่องประเด็นแบบเนี้ยเราไม่เอามาถกเถียงกันกัมพูชาก็เลยคิดว่าเมื่อเขาไปยึดแผนที่1 ต่อ 2 แสน ก็เป็นของ เขา เขา ก็เลยคิดว่าไอ้ขอบเนี่ยมันอยู่ฝั่งเขาปราสาทมันอยู่ที่ขอบไง อ๋อ ปราสาทเหล่านี้มันอยู่ที่ขอบ เพราะว่าคน โอเค โบราณเขาสร้างปราสาทให้เป็นวิมานของ ครับ เทวาลัยของพระศิวะ ครับ เขาก็ต้องไปสุดให้มันดูอลังการให้มันดูขลังบังเอิญกัมพูชาก็เลยคิดว่านั่นมันอยู่ในดินแดนเขา โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอ้างไงเขาอ้างอะไรล่ะเขาอ้าง MOU 43 อ่าฮะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยต้องการให้ยกเลิก โอเค เพราะมันมีปัญหาเยอะ มันเป็นปัญหาตลอดแนว อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเวลาจะมาถกกันเรื่องนี้ ยาว ท่านประธานก็เคยเป็นประธานคณะกรรมการชุดเนี้ยแล้วก็ถกกันทะเลาะกันเต็มไปหมดเลย เคยเป็นประธานกรรมการชุดนี้ ประธานคณะกรรมาธิการว่าจะยกเลิก MOU 4344 ของรัฐสภาที่แล้ว อ่าฮะ หรือไม่ แล้วก็ได้ใช้เวทีนั้นเนี่ยในการนำเอาความคิดทั้งที่เห็นด้วยและเห็นแย้งเนี่ยมาอยู่ในรายงานการประชุมของคณะกรรมาธิการ ครับ เพื่อจะทำให้การถกเถียงเนี่ยมันอยู่ในที่เดียวกันนะครับนั่นคือเรื่องเก่านะครับ แต่มาถึงเรื่องนี้อยากจะพูดอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ยรับเชิญเรื่องกัมพูชาเนี่ยเราก็ไม่สบายใจอยู่แล้ว เพราะรู้สึกมีคนมาสแตมป์เราไว้หน่อยว่าอย่างนี้ใจ โอ้ เขมร นั่นไงกำลังผมกำลัง ก็ขอเล่าก ำลัง สัก จะ นิด กำลังจะดึงมาถือประเด็นนี้ เอางี้ก่อนเอาข้อเท็จจริงก่อนว่า ตอนช่วงที่ต่อสู้เรื่องเสื้อแดงเสื้อเหลืองเนี่ยมันมีการกระจายลี้ภัยกันไปในหลายประเทศ ครับ กัมพูชาก็เป็นหนึ่งในหลายประเทศนั้น ครับ ไม่ใช่เป็นประเทศเดียวนะครับกัมพูชาไม่ใช่เป็นประเทศเดียวที่มาแอคทีฟกับเรื่องนี้ที่สุด แต่เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าออกง่าย เพราะว่านอกจากจะมีช่องผ่านแดนก็ยังมีช่องทางธรรมชาติ เยอะนะฮะโดยเฉพาะในยุคนั้น ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีการไปอยู่กันเยอะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การที่ไปอยู่แล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างธรรมดานะผมไปรู้จักเขาหมดทุกคนนะรู้จักคุณเซนรู้จักคุณมาเนฟ แล้วตกลง รู้จักสมเด็จบุญราณี รู้จักจริง รู้จักจริงๆ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์หาก็ยังได้เลย โอเค แต่ประเด็นคือว่า แป๊บนึงอาจารย์ผมขออนุญาต เออ เบรกนิดหนึ่งเพ อ๋อ ราะว่า โอเค ผมให้คุณผู้ชมต้องสแกน QR ได้ Code ตอนนี้ ต้องไปออนไลน์เทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียงนะครับ ยังมีกรณีของบักบอยอีกนะฮะ เชื่อไหมว่าคลิป AI เสียงคลิป AI ของท่านนายกอนุทินมาเนี่ยฝั่งเรารู้อยู่แล้วแหละ AI ชัวร์แต่ฝั่งกัมพูชามีคนเชื่อนะฮะ เชื่อ ว่าจะเปิดแล้วเข้าไปปั่นกันต่อ แต่ต้องให้พูดต่อนะเดี๋ยวเสียหายนะ ฮะ ยังคาอยู่นะยังคาอยู่ ต้องกลับมาให้พูดต่อ เดี๋ยวต้องให้พูดต่อนะเรื่องนี้นะ เดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะครับ ยังมีกรณีของไอ้MOU 44 ที่เข้าไปขึ้นทะเบียนด้วยนะครับก่อนที่จะมีการยกเลิกจากฝั่งเรา MOU 44 เนี่ยมันทำให้เกาะกูดของเราตกลงมันจะเป็นของเราอยู่หรือเปล่าตกลงมันจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้เลยนะ ตอนนี้ความไม่นอนมีเยอะมากนะครับ ติดตามในออนไลน์ทางทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะ ขอบคุณครับ ทีวีเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ดีครับ เลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับทั้งสองท่านนะฮะอาจารย์จักรภพเพ็ญแขนะครับท่านอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งอาจารย์บอกว่าจริงๆไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกบอกเป็นนักวิชานักวิเคราะห์ข่าวดีกว่านักวิเคราะห์ จริงๆเป็นแค่นั้นแหละ โอเคนะครับแล้วก็อาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมนะฮะท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยานะครับซึ่งน่าจะรู้หินทุกก้อนที่ชายแดน ไม่ขนาดนั้น พลิกหินในรู้ทุกก้อนนะค เป็ รั น บ เพราะ ติด ผ ตาม มเคารพไงเราเคารพพระศิวะเราเคารพพระกฤษณะครับเพราะว่าเราศึกษาทางด้านนี้ ครั ก็ บ เลยเคารพ อ่ะโอเคพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับกรณีของไทยกัมพูชานะครับนี่ยังไม่ไปสีจิ้นผิงกับสหรัฐอเมริกา อ๋อมีเรื่อง อันนี้เรื่องนั้นด้วย แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นคุณผู้ชมครับเอาไทยกัมพูชาให้ชัดเจนก่อนเคลียร์กันให้จบ และแน่นอนเปิดโอกาสให้อาจารย์จักรภพได้อธิบาย ที่มีคนตีตราบอกว่าอาจารย์เนี่ยคนไทยหัวใจเขมรพูดยังไงก็ต้องเข้าข้างเขมรเข้าข้างคุณเซนเนี่ยเพราะไปอาศัยใบบุญเขามันต้องหลายปีตอนที่ลี้ภัยไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปมาๆนะครับไม่ได้ยืดยาวคืออย่างนี้ครับ อาจารย์อธิบายเปิดโอกาสให้อธิบาย คือเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้คนที่เข้าใจว่าเราจะเข้าข้างเพื่อนบ้านเนี่ยมันคิดได้
นะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงดิจิทัลช่วงออนไลน์เนี่ยว่า ไม่ได้รู้จักแต่ไม่ได้อยู่ธรรมดารู้จักคนด้วยนะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่กัมพูชากำลังเหมือนกับพัฒนาจากด้อยพัฒนาสุดๆมาสู่กำลังกึ่งจะเริ่มเป็นระดับกลางขึ้นมา เราก็ได้เห็นการขยับฐานะทั้งทางด้านเศรษฐกิจทั้งด้านการเมืองของคนเหล่านี้เฉพาะตระกูลหุ่นนะก็รู้จักหมด แล้วผมเข้าใจว่าอย่างนี้เขาอยากรู้จักเราก็เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าถ้าหากเขามีพรรคพวกมีเครือข่ายมากขึ้น จะทำให้ความเข้าใจระหว่างสองประเทศเนี่ยดีขึ้น อันนี้เป็นความคิดของเขาแต่เราก็พูดชัดเจนมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นมันเกิดความขัดแย้งด้านชายแดนขึ้นระลอกแรกเลย ผมก็อยู่ในนั้นก็มีระดับล่างๆของกัมพูชามากระแสถามเหมือนกันว่ารู้จักทหารไทยรู้จักอะไรอยากจะได้ข้อมูลเราก็พูดสวนทันทีเลยว่าหนึ่งนี่เราเป็นคนไทยนะเรามานี่คือมาหลบภัยไม่ให้ตายแต่นั้นเองไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมาปกป้องผลประโยชน์ของเจ้าบ้านนะและนี่คือทหารไทยเราไม่สามารถที่ไปทำอะไรข้ามเส้นแบบนั้นถ้าไม่ให้อยู่เราก็ยินดีจะไปผมอยากบอกเขาในครั้งนั้นนี่คือระลอกแรกเลยตอนนี้มันระลอกประมาณที่5ที่6นะที่เราปะทะกันมาในห่วงหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านสบายใจว่าคนที่แยกแยะได้มันมีอยู่ผมนี่แยกแยะได้ว่าในส่วนไหนที่เป็นส่วนที่เราต้องลี้ภัยเพื่อความปลอดภัยส่วนไหนที่คือผลประโยชน์แห่งชาติเราพูดกันตรงๆเนี่ยที่ไปกัมพูชาตอนนั้นในส่วนของผมเองนะผมไม่พูดแทนคนอื่นนะก็เพราะว่าเห็นเป็นผลประโยชน์แห่งชาติในระยะยาวผมเนี่ยถ้าเกิดใครจะด่าเนี่ยด่างี้จะดีกว่าว่าคนไทยหัวใจอาเซียนเพราะว่าผมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะยืนอยู่กับพันธมิตรทางการค้าหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่ใช่เป็นคนเดียวที่เด่นสุดนะแค่หนึ่งในนั้นเหมือนกับอีก9ประเทศที่เป็นภาคีอาเซียนกับไทยเนี่ยเนื่องจากว่าผมมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ยผมรู้ว่าการแข่งขันระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องอาศัยความเด่นของหลายด้านลองคิดดูอาเซียนเนี่ยซึ่งมีประเทศไทยซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ซอฟต์พาวเวอร์ที่เก่งกาจนะเรื่องละเอียดประณีตพิถีพิถันเนี่ยพี่ไทยกินดิบทั่วโลกแต่ก็มีประเทศอย่างสิงคโปร์ซึ่งเหมือนหุ่นยนต์เก่งฉลาดแต่ไม่เป็นคนเท่าไหร่เป็นเครื่องมากกว่าลองดูซิว่าไอ้คนขนาดดีและเครื่องขนาดดีถ้ามันมารวมตัวกันเนี่ยมันจะกลายเป็นกำลังอำนาจสักแค่ไหนนี่คือสิ่งที่ผมมองทำไมผมถึงไม่ไปที่ไกลก็เพราะว่าอยากจะอยู่ในเขตที่เราจะได้ไปสร้างความสัมพันธ์ไปดูเหตุการณ์เหมือนไปดูงานระยะยาวไหนๆก็ต้องไปแล้วอ่ะ อันนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเหมือนกันก็ขอเล่าเปิดใจว่าทำไมถึงไปที่นั่นไม่ได้แปลว่ามีความร่วมมือพิเศษมีข้อตกลงกันแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาข้ามเส้นมาในทางที่ไทยเสียประโยชน์เราถอยทันทีอันนี้เป็นอย่างนี้กันทุกคนนะครับที่ไปเพราะเราคุยกันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับขณะเดียวกันกับเรื่องนี้ผมก็เสียใจอยู่นิดหนึ่งว่าในความที่หลายคนชอบไปสแตมป์ว่าไปอยู่กับเขาแล้วก็เลยต้องเป็นหนี้บุญคุณเป็นขี้ข้าเขาเนี่ยใช่ไหมมันไม่ใช่สิขี้ข้าแปลว่าอะไรแปลว่าสั่งมากูต้องทำไม่มีการสั่งไม่มีการสื่อสารนี่พอหลังจากปืนลั่นกระสุนนัดแรกในช่วงหลังที่ขึ้นมาเนี่ยผมยุติการสื่อสารกับฝ่ายกัมพูชาหมดเลยซึ่งในขณะที่คิดว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องก็เสียดายด้วยเพราะมันจะพูดเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์ก็ได้เรื่องการโทษจะได้ข้อมูลความลับจากฝั่งเข้ามาก็ยังได้แต่ผมไม่เอาตัดทิ้งหมดเลยผมคิดว่านี่เป็นการเสียประโยชน์อันหนึ่งเพราะว่าเราควรที่จะรู้เขารู้เราแต่ละไม่เป็นไรในเมื่อจิตใจของคนส่วนใหญ่นี่ยังบอกว่าเฮ้ยแบ่งข้างให้ชัดยืนอยู่ไทยหรือเขมรเนี่ยนะก็ว่ากันไปก่อนแต่ผมก็พยายามทำตัวให้มีประโยชน์นะในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่าเป็นใจเขมรเนี่ยมันไม่มีทำไมผมถึงจะดิ้นรนกลับเมืองไทยก็เพราะเป็นไทยตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วไปอยู่ข้างนอก15 ปีคิดถึงประเทศไทยทุกวันและคิดถึงในอารมณ์ที่สะเทือนใจด้วยเพราะว่าเราได้เห็นบางอย่างที่คนอื่นเขาเคยตามหลังเราแล้วเขานำหน้าเราไปเนื่องจากปัญหาในหมู่คนไทยด้วยกันเองที่เราไม่ประสานระหว่างกลุ่มต่างๆเก่งคนละเรื่องแต่ไม่ประสานให้เป็นสินค้าเดียวกันหรือเป็นผลผลิตชนิดเดียวกันผมขออนุญาตอาจารย์เทพมนตรีนิดเดียวผมอยากจะทราบนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงอาจารย์เขาเลี้ยงดูปูเสือเราดีไหมไม่เราเลี้ยงตัวเองตอนอยู่ที่นั่นเขาได้รับอนุญาตอยู่ในแผ่นดินเขาแค่นั้นแหละไม่ได้แบบโอ้โหอวยยศแบบโอ้โหแบบดูเทคตั้งเป็นออกยาอะไรอย่างเงี้ยดูแลเทคแคร์เราจนสุดท้ายเราอาจจะต้องแบบไปรีเพย์หรือว่าแม้กระทั่งความปลอดภัยของเรายังดูแลตัวเองเลยเรารู้ได้ยังไงว่าถ้าเขาอาสาว่าจะปกป้องเราแล้วเขาจะปกป้องเราจริงๆเราคิดอยู่ตลอดเวลาปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยถ้าเขาหันไปหาที่อื่นปกป้องเราเนี่ยเขาหันมาหาเราจับตัวเป็นนักโทษเมื่อไหร่ก็ได้มันเป็นยามสงครามมันเป็นการสู้รบกันไม่มีใครไว้ใจใครหรอกครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเลือกว่าอยู่ดีกับตายแค่นั้นก็เลยต้องหนี
แต่อาจารย์ไม่ได้แค่กัมพูชาที่เดียวนี่ฮะอาจารย์ก็ไปหลายที่ นี่ไงถึงได้บอกว่ามันหลายที่แต่เพิ่นว่าเราไม่ได้มีปัญหา ตะวันออกกลาง ความ ด้วย ใน ไหม ใจลึกซึ้ง อ่าฮะ มาอย่างที่ท่านอาจารย์เทพมนตรีได้อธิบายคือไทยกับเขมรเนี่ยมันเป็นสงครามของคนที่มีรากเหง้าคล้ายคลึงกัน อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมพูดตลอดเวลาว่าเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ขอโทษพูดเข้ามาในพื้นที่อาจารย์นิดหนึ่งว่าจักรวรรดิขอมเนี่ยมันกว้างขวางแค่ไหนสมัยก่อนศูนย์กลางอยู่ที่เสียมเรียบโน่นปราสาทเมืองสิงห์ที่กาญจนบุรียังมีเลยไปถึงนู่นเลยปลายทางใกล้ขนาดไหน แต่ขอมไม่ใช่เขมรเขมรก็เป็นส่วนหนึ่งที่ออกมาจากขอม ไม่อย่างนั้นทุกวันนี้คนอียิปต์ก็ต้องเป็นมหาอำนาจสิ มีความคิดในขนาดพีระมิดขนาดสฟิงค์อ่ะแล้วทำไมทุกวันนี้ยังจนกรอบกันนะก็เพราะมันคนละส่วนประชามันตัดขาดกันไปแล้ว ระหว่างขอมกับเขมรแต่ว่าเมื่อเกิดทะเลาะกันเนี่ยเขาก็ไปเอาไอ้ความคิดเก่าๆคุณเห็นไหมนั่นก็ประสาทนี่ก็ประสาทมันก็ประสาททั้งนั้นอ่ะ คือพูดง่ายๆเหมือนกับว่าไอ้อารมณ์เก่าๆเรื่องแผลเป็นเนี่ยมันจะมาถูกแกะให้สดได้ทุกเมื่อแต่ผมขอตั้งคำถามตรงนี้นิดเดียวแล้วเดี๋ยวถ้าอยากคุยต่อได้คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันรบก็ต้องรบกันให้เต็มที่นะครับให้มันได้ข้อสรุปแต่จริงๆแล้วมันมีคนอื่นได้ประโยชน์จากความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาไหมนี่อยากจะตั้งทิ้งเอาไว้เพราะจริงๆแล้ว ถ้ามีจะเป็นใคร มันก็มีหลายประเทศที่ เป็นประเทศไป เป็นประเทศไปซึ่งเดี๋ยวลงมันจะลึกมาก โอเค แต่อยากให้มีตรงเนี้ยติ่งไว้ในหัวนิด ก่อนที่เราจะรบกันจนกระทั่งมันไม่เผาผีกัน อาจารย์ที่ผมพูดถึงภาษาแล้วเอางี้ ผมฟังท่านประธานจักรภพพูดเนี่ยแปลกมากเรื่องหนึ่งว่า แปลกอะไร ถ้าท่านประธานจักรภพเป็นคนที่มีจิตใจเป็นชาวกัมพูชาเนี่ยเขาจะเชื่อว่าขอมกับเขมรเนี่ยคือคนพวกเดียวกันเหมือนผมอะแต่ผมเนี่ยโดนนะผมโดนเรื่องนี้มากเลย เพราะว่าขอมกับเขมรเนี่ยผมเชื่อว่าคือกลุ่มเดียวกันคนเดียวกัน แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์จักรภพอุตส่าห์ไปแยกเลยเห็นไหมถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายเขมรจริงๆเนี่ยเขาจะไม่แยกไง ขอบคุณ ผมต่างหากที่ควรจะโดนเยอะนะเรื่องนี้เพราะว่าผมอธิบายอย่างนี้ว่าเราเรียกเขมรว่าขอมเราเคยเรียกมาก่อนนะฮะเสด็จในกรมดำรงก็เรียกจะเอาใครเซเดเรียกเซเดนี่มหาลัยศิลปากรเขาบูชาเลยนะก็เรียกนะฮะคือเวลาเราไปหาเอกสารจริงๆตามหลักฐานประวัติศาสตร์เนี่ยมันแทบที่จะอธิบายไม่ได้เลยว่าทำไมเราถึงพยายามอยากจะเป็นขอมแล้วขอมดำดินจำได้ไหมขอมดำดินที่มหาพระล่วงตกลงเราเป็นขอมไอ้คนนั้นไหมไอ้คนนั้นมันเป็นบรรพบุรุษเราหรือเปล่าแล้วพระล่วงเป็นใครพระล่วงเป็นบรรพบุรุษเราหรือเปล่าแล้วทำไมสองคนนั้นทะเลาะกันเห็นไหมเราตอบคำถามแบบนี้ไม่ได้ เพราะเรามีอคติเราโหยหานครวัดเวลาใครไปนครวัดมาบอกว่าเฮ้ยคนอย่างฮุนเซนบรรพบุรุษของฮุนเซนสร้างนครวัดไม่ได้หรอกคือเราเอาปัจจุบันไปจับอดีตเราก็ผิดละเราไม่ได้ไปยืนอยู่ในศตวรรษนั้นที่เขากำลังสร้างแต่เราเนี่ยพยายามจะโหยหาว่าเราเนี่ยอยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเราอยากจะไปเป็นเนะเสียมกุกซึ่งผมไม่เป็นนะใครอยากจะไปเป็นเลยผมไม่เป็นเพราะเนะเสียมกุกเนี่ยคนป่าไปดูภาพบนผนังนครวัดเนี่ยนุ่งห่มกุยกลายเป็นมีประดับขนนกหนาเติบผมอยู่อยุธยาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผมแก้ผ้านุ่งเตี่ยวเนี่ยพอพูดถึงผ้าเตี่ยวเนี่ยเอาอีกละผ้าเตี่ยวก็เป็นวัฒนธรรมร่วมกันพอพูดถึงวัฒนธรรมร่วมกันเดี๋ยวผมก็โดนใช่ไหมโดนอีกแต่เราต้องเข้าใจว่าเรานุ่งเตี่ยวเนี่ยมันเป็นผ้าผืนเดียวเรานุ่งผู้ชายนุ่งรัดอวัยวะเพศไปไม่โป๊เปื่อยเท่านั้นแหละใครนุ่งด้วยไหมพระนเรศก็นุ่งเตี่ยวหลักฐานชัดเจนสเปนมาเห็นพระนเรศกับตารูปร่างเล็กสันทัดอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มช้างศึกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าศตวรรษนั้นต้องเป็นอย่างนั้นท่านก็นุ่งเตี่ยวใส่เครื่องทองเต็มเลยคนก็บอกว่าเฮ้ยฝรั่งมันจดผิดฝรั่งจดผิดยังไงเพราะว่าฝรั่งไม่เข้าใจภาษาใช่อย่างนั้นพระนเรศก็เข้าใจภาษาสเปนได้ไงล่ะพึบมันมีล่ามเป็นอาชีพตั้งแต่ศตวรรษปลายศตวรรษที่15แล้วมีหลายเรื่องที่เราไม่เข้าใจร่วมกันกับเขมรแต่เราพยายามจะไปผลักเอาสิ่งที่เลวร้ายเนี่ยไปใส่เขมรเห็นไหมฮะ
อันนี้หัวใจเขมรหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง คุณผู้ชมก็บอกว่าเอาสรุปให้รถทัวร์เลี้ยวแล้วจากอาจารย์จักรภพมาเป็นอาจารย์ที่นี่ในบรรดานักวิชาการด้วยกันเนี่ยผมเองเนี่ยผมเกิดความรู้สึกว่าเราต้องศึกษาจากหลักฐานชั้นต้นเราศึกษาจากความเชื่อไม่ได้เราผมก็รักประเทศไทยแต่เราเองก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อวิชาการในวันนั้นมันเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นผมยอมหักมีบางคนบอกว่าทำไมผมไม่เชื่อว่าบางระจันมีจริงเฮ้ยมันไม่ใช่มันก็ไม่มี จะให้ทำยังไงเพราะหลักฐานมันไม่ถึงอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวพูดมากไปไม่มีน้ำพริกเผาตาพันท้ายนรสิงห์นะเอางี้อาจารย์โอเคพอเห็นภาพเลยสังเขปแล้วเรากลับมาที่เรื่องของประสาทหน่อยนะครับสรุปแล้วเนี่ยคือประสาทตาเมืองประสาทตาควายและกลุ่มประสาทคณาอยู่ในพื้นที่ของไทยคืออยู่ในพื้นที่ของเรา okay. แต่เราต้องยกเลิก MOU 43มันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ยกเลิก MOU 43เราจะมีเรื่องแบบนี้กับกัมพูชาไปเรื่อย okay. เหตุเป็นเพราะว่ากัมพูชาเขายึดตัวทวิภาคี MOU ไงแล้วในท้ายที่สุดคุณก็ต้องไปคืนเขาคุณจะคืนแบบไหนล่ะคุณจะคืนแบบอิสระหรือคุณจะคืนแบบใช้ศาลโลกอีกถูกไหมแล้วถ้าเกิดณวันนี้ถามว่าถ้ากัมพูชาไปฟ้องศาลโลกเราจะอยู่เฉยๆไหมเราก็จะมีมนุษย์พิเศษพันธุ์พิเศษอยากจะไปศาลโลกอีกถูกไหมเพราะว่าเราหน้าบางมาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์แล้วโอเคนึกออกไหมเราต้องหนาขึ้นเราที่เราบอก11จุดเรายึดเนี่ยเราจะตอบคำถามคนที่ตายได้ยังไงเพราะในท้ายที่สุดคุณบอกว่าคุณกำลังจะไปทวิภาคีอีกรอบนึงเนี่ยผมถามว่าประธาน JBC กำลังจะตั้งเนี่ยประธาน JBC เกี่ยวกับ3ประสาทนี้นะเพราะมันเป็นเรื่องของอำนาจของ JBC เขาพูดเลยเห็นไหมว่ามีอำนาจ JBC อยู่ในเอกสารที่เขาประท้วงเนี่ยทำไมเขาถึงไปยกเอาเอกสารเหล่านั้นมาเพราะเขาต้องการอันนี้แหละอันเนี้ยน่าอันตรายมากกว่าที่ไปจับลุงโยดมาแล้วไปสันนิษฐานว่าเขาจะเอาประเด็นนี้ไปขึ้นอะไรในนานาชาติอันเนี้ยเขาจะขึ้นมากกว่าคุณผู้ชมประมาณนี้แต่ผมขอไปต่ออินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาบักบอยกันหน่อยฮะเพราะว่าเท่าที่ผมเข้าใจมูลเหตุนะอาจารย์จักรภพเขาคงต้องการให้เราเปิดด่านนะเนาะเพราะว่ามันคือแน่นอนใช่ไหมฮะมันคือเศรษฐกิจของเขามันคือเรื่องของสแกมเมอร์มันคือทุกอย่างของเขานะครับปรากฏว่าบักบอยท้าปิดด่าน500 ปีเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยพูดเนี่ยว่าจะปิดด่าน500 ปีก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราพูดถึงประเด็นนี้กับกรณีชาวโซเชียลกัมพูชาตอนนี้เขาแชร์กันนะคลิปเสียงคล้ายกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินบอกว่าจะมีการเปิดด่านเร็วๆนี้ในช่วงของเดือนมิถุนายนใช่ไหมครับล่าสุดเองบักบอยซึ่งเป็นอินฟลูชาวกัมพูชาออกมางับเรื่องนี้ทันทีฮะคุณผู้ชมบอกเลยนะฮะเขาพูดงี้ว่าตกลงกันแล้วนะ500 ปีคำไหนคำนั้นไปฟังครับនិយាយគ្នាហើយណាអត់មានញញ៉ៃទេណានិយាយគ្នាហើយ500 ឆ្នាំណាហើយតាំងចិត្តថាបិទដើម្បីឲ្យខ្មែរយើងនឹងដាច់ពោះហើយធ្វើបន្តណាតាមนั้นนะ500 ปีนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคำไหนคำนั้นจะน่าครับไม่มีที่ไปนะสิใช่ไหมแล้วพวกมึงจะว่าไงเนี่ยเรื่องคลิปเสียงเนี่ยพวกมึงว่าไงนายกของมึงเขาจะเปิดด่านมึงว่าไงบักบอยมัน AI เว้ยกูว่าอย่างนี้แหละถามว่ามัน AI มันเป็นของปลอมบักบอยมันเป็นเรื่องของอารมณ์มาตอนนี้นะคือจริงๆที่บอกครับจริงๆมันต้องย้อนกลับมาสู่จุดตั้งต้นนะมันจะมีคนอย่างนี้อีกเยอะถ้าจะเอาสนุกมันก็มีอีกมากฟังแล้วก็เลือดเดือดเดียอยากกระทืบแต่ปัญหาก็คือกระทืบแล้วไทยได้อะไรRules of Engagement ปฏิบัติการหน้างานของทหารต้องให้เกียรติผู้ปฏิบัติการแต่อย่าลืมนะว่าทหารเนี่ยอันนี้เอาทหารก่อนนะทหารมี2หน้าที่นะทหารมี2ขานะคนเดียวกันเนี่ยคนหนึ่งคือเป็นผู้ปฏิบัติการรบกับอีกขาหนึ่งคือเป็นผู้พิทักษ์สันติภาพนะทหารนี่มี2ข้างเลยนะมีบทบาททั้งสงครามและสันติภาพนะบางทีไม่มีสงครามแต่รักษาสถานการณ์ก็เลยเป็นการรักษาสันติภาพปัญหาก็คือทำไมเราถึงไปเรียกร้องให้ทหารเนี่ยทำหน้าที่เดียวทหารทำ2 อย่างพร้อมกันได้มีความสามารถมีความซับซ้อนในโครงสร้างของกองทัพทุกระดับเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ระยะยาวมากกว่านั่นคือข้อที่1ข้อที่2ก็คือว่าเราจะเถียงเราจะทะเลาะกันก็ตามจะกล่าวหาว่าใครรักชาติกว่าใครก็ตามเนี่ย
ข้อสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเวลาเราจะเถียงกันจะให้มีประโยชน์นะมันต้องย้อนกลับไปที่ตัวบทกฎหมายหรือฐานในประวัติศาสตร์มันต้องมีอะไรที่อ้างอิงสะอาดมากกว่าอารมณ์เพราะอารมณ์เรายอมรับกันแล้วว่าเป็นสิ่งที่มันเสี่ยงอันตรายที่สุดอะที่เราจะสรุปผิดใช่ไหมเพราะนั้นหนึ่งก็คือถ้าพูดถึงเรื่องกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศเช่นยกตัวอย่างเนี่ยได้ยินใครพูดมาจำไม่ได้วันไหนขออนุญาตไม่อ้างแต่ว่าขอเล่าแต่เนื้อหาว่าบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเขาจะไปขึ้นหน่วยงานไหนของสหประชาชาติเนี่ยเราไม่ไปร่วมด้วยกันหมดเรื่องบางหน่วยงานเนี่ยเขาเขียนไปเลยนะว่า ถึงไม่ไปร่วมกระบวนการก็ดำเนินการต่อไปได้เองนะเพราะนั้นไปตรวจให้ดีไปสำรวจให้ดีว่าตัวบทกฎหมายเขียนว่าอะไรเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ารักชาติกันแต่ปากแต่ไม่ยอมขจัดเรื่องความมักง่ายเพื่อจะได้รักชาติอย่างแท้จริงครับอาจารย์ คือ เดี๋ยวเรื่องของเอาเรื่องด่านก่อน เนี่ย เรื่องของด่านก่อนเอาเรื่องของด่านก่อน เรื่องของด่านเนี่ยหมายความว่าบักบอยเนี่ยเป็นตัวแทนที่เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในแนวความคิดเนี่ยมาจากสมเด็จพ่อเขา ก็คือสมเด็จฮุนเซนเพราะว่าสมเด็จฮุนเซนบอกว่าปิดด่าน500 ปีไงบักบอยก็เอาคำพูดของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมาถ่ายทอดคือเหมือนทุกคนไปในทิศทางเดียวกันกับฮุนเซนคนเดียวที่บอกว่าประเด็นมันก็คือว่าถ้าผมสังเกตบักบอยเนี่ยออกอาการแบบนี้มาเยอะมากแล้วแล้วทำไมกัมพูชาจึงปล่อยให้เขายังพูดอยู่เห็นไหมมันก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนต้นที่เราคุยกันว่าในท้ายที่สุดเนี่ยฝ่ายบริหารอยากจะทำอีกแบบหนึ่งแต่ว่าฝ่ายพวกเนี้ยก็จะมาละเลงมาปั่นป่วนอีกแบบหนึ่งแล้วมันก็จะไม่รู้จบมันกลายเป็นว่าณวันนี้เนี่ยสองชาติมาทะเลาะกันเพราะว่าผมไม่รู้หรอกว่าฝ่ายบริหารเขาทะเลาะกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าฝ่ายระดับประชาชนเนี่ยเขาไม่พอใจกันแต่ผมไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นมรดกไปถึงลูกหลานเราเกลียดกันไปชั่วลูกชั่วหลานไม่มองหน้ากันตราบสิ้นสลายโลกใบนี้ไปอันนี้มันไม่ถูกอันนี้ผมขอสนับสนุนจุดยืนตรงนี้มันไม่ใช่ เพราะว่าเราอ่านเอกสารอ่านหลักฐานมาเยอะในทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราลบกันไปเราลบกันมาเนี่ยในท้ายที่สุดเราก็ต้องมาอยู่ร่วมกันเพราะเราก็มีบางท่านก็บอกว่าเรามีพรมแดนติดกันผืนแผ่นดินอาจจะบอกว่าสมัยก่อนก็คือผืนแผ่นดินเดียวกันนั่นแหละแล้วก็ปัญหาของเราเนี่ยมันอยู่ที่อดีตอาณานิคมอาณานิคมเนี่ยมาทำมาปั่นป่วนให้มันยุ่งยากเป็นประเทศอื่นที่มันไม่ยุ่งในย่านนี้อย่าลืมผู้ร้ายอื่นๆที่ทำให้เรามันวุ่นวายในความสัมพันธ์เหมือนกับสมัยหนึ่งเวลาเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับอยุธยาอย่างเงี้ยเราก็ไปควักเอาล้วงนู่นน่ะพม่ามาใช่ไหมฮะพอมาเจอเขมรเราก็เอาสมัยพระนเรศมาล้างบาทาอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีเรื่องนั้นน่ะนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยผมคิดว่ามันต้องรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยต้องสั่งให้คนพวกนี้หยุดอย่างบักบอยนี่ต้องหยุดละไม่งั้นมันก็จะสร้างความบาดหมางนี้ไปเรื่อยๆ ผมแทรกนิดเดียวว่าไม่ใช่เฉพาะต้องสั่งให้หยุดนะต้องหยุดสนับสนุนขยายเครือข่ายให้คนแบบนี้ด้วยถูกต้องในประเทศเขาเนี่ยถ้าไม่มีการสนับสนุนด้วยแอดด้วยการขยายเครือข่ายไปไม่ได้ไกลขนาดนี้หรอกไม่ได้ยอด access ขนาดนี้คือคนของรัฐบาลจัดการนั่นแสดงว่าความจริงใจมันก็ไม่มีอยู่แล้วไงฮะปากบอกว่าอยากจะหาสันติภาพแต่สุดท้ายก็คือใช้ปฏิบัติการใช้ I.O. หรืออะไรที่เขาจะเรียกกันก็เหมือนกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเราท่านศรีศักดิ์บอกไงว่ากัมพูชาไม่จริงใจยังไม่จริงใจยังไม่แสดงความจริงใจรู้ไหมว่าในเบื้องหลังเนี่ยมีภาพอะไรหลุดออกมาเต็มเลยภาพที่มันไม่ดีไม่งามก็มาจากฝั่งเขมรก็เยอะเห็นไหมฮะความจริงใจมันไม่มีไงถามว่าท่านฮุนเซนท่านฮุนมาเนตเรียกท่านเนี่ยเพราะท่านเป็นออกยาออกอะไรเนี่ยปวดหัวไปหมดแล้วไปเรียกท่านทำไมอ้าวโอเคก็ไปถึงปุ๊บเราก็ต้องถ้าเกิดเทพมนตรีถูกจับไปที่พนมเปญนี่นะไปหาฮุนเซนเนี่ยยังต้องไปนั่งเลยนะนั่งกับพื้นนึกออกไหมคือมันเป็นธรรมเนียมไงมันก็เหมือนกับทำไมท่านนายกจึงต้องไปจับมือคุณบาเนตเนี่ยโหเป็นเดือดเป็นแค้นกันเฮ้ยมันเป็นธรรมเนียมทางการทูตนะฮะจะเป็นจะตายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งงั้นเอาสรุปนี้อาจารย์สรุปนิดนึงผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้สื่อโซเชียลเนี่ยมันจะทำไม่ให้สงบเพราะสื่อโซเชียลของกัมพูชาแล้วเมื่อกัมพูชาเริ่มเราก็สนองด้วยไงเราก็มีคนที่อยู่ในโลกโซเชียลเราก็สนองตอบไปด้วยมันก็ไม่สงบสร้างความแค้นมันจะซึมเข้าไปในหัวใจลึกๆแล้วในท้ายที่สุดยกระดับไปเรื่อยๆมันจะแก้ไม่ได้
มันจะไม่เกิดความ คือโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็นความเห็นส่วนบุคคลถูกไหม โอเค มันออกมาหมดเลย ฮะ เดิมทีก็มีอยู่แล้วตั้งแต่ในสมัยประวัติศาสตร์เก่าๆแต่ว่ามันไม่ได้ยินใช่ไหมแต่สิ่งที่อยากมาเติมตอนท้ายของอาจารย์เทพมนตรีก็คือว่าขออนุญาตเอาข้อเท็จจริงเรื่องการทูตเข้ามานิดหนึ่งว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่ต้องหวานชื่นกันนะเวลาเขาจะคบกันเนี่ยเขาใช้คำว่าความสัมพันธ์อย่างเป็นปกติคือ normalization of relations แปลว่าเรากลับมาดีกันเนี่ยไม่ต้องจูบปากไม่ต้องกอดกันก็ได้แค่ว่าดีกันพอที่จะมองหน้ากันแล้วทำสัญญากันค้าขายกันก็ได้ strictly business เพราะฉะนั้นคนที่กำลังเกลียดเขมรหนักๆอยู่ตอนนี้ผมฝากไว้นิดหนึ่งว่า ครับ เราไปสู่แค่นั้นก็ยังได้ วันนี้สิที่เรานั่งคุยกันว่าพอหลังจากรบกันแล้วเราจะอยู่ไงกับเขมรนี่น่าจะคุยในหมู่คนไทยเลยสำรวจใจกันเลย แล้วผมเสนอเลยว่าก็เอาแค่ปกติ ค้าขายกันได้ไปมากันได้ ไม่ต้อง แต่ตรงไหนไม่ไว้ใจก็ค้างกฎไว้ โอเค ค้างเงื่อนไขไว้ ฮะ เป็นสิทธิ์ของเรา เราสามารถสร้างรั้วได้ ก็ถ้าเราอยากก็ทางรั้วเป็น ก็ สิ ตอนนี้กลายเป็นประเด็นนะรั้วที่จันทบุรีคุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีการสร้างรั้วที่จันทบุรี ครับ ความยาวประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับก็คือหลักเขตที่ 52 ถึง 54 คุณผู้ชม ความคืบหน้าที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้เขาบอกว่าคืบหน้าไปกว่า 20% นะครับซึ่งในโลกโซเชียลฝั่งกัมพูชาเนี่ยรั้วแบบนี้อาจารย์ทั้งสองท่านนี่แบบนี้โซเชียลฝั่งกัมพูชามีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักและแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งโดยล่าสุดนะฮะมีชาวกัมพูชาคนหนึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์การสร้างรั้วของไทย โดยกล่าวหาว่าไทยเป็นโจรเข้ามาขโมยดินแดนของกัมพูชา ปักปันเขตแดนด้วยการล้อมรั้วแบบนี้นะเอาไปฟังเสียงเขานิดนึงฮะก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันต่อ ខ្ញុំឃើញរូបមួយសន្លឹកហ្នឹងហើយគឺខ្ញុំឈឺចាប់ហើយបងប្អូនខ្ញុំដេកអត់លួយហ្នឹងហើយពាក្យថាចៅវាចូលមកលួចទឹកដីយើងហើយវាមកខាន់ពុះណាវាមកធ្វើលបងហ្នឹងហើយអានេះវាហៅចៅស្របច្បាប់បងប្អូនហ្នឹងហើយខ្ញុំ แน่นอนการสร้างรั้วขนาดนี้ได้อาจารย์เทพมนตรีอาจารย์จักรภพมันก็ต้องสร้างบนดินแดนไทยสิครับใครจะไปบ้าสร้างบนดินแดนของคนอื่นถูกต้องไหมครับแต่ทำไมฝั่งกัมพูชารู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนด้วยล่ะฮะคือไอ้จุดตรงนี้มันทำไมถึงเป็นเดือดเป็นร้อนมันกำแพงบ้านเราคืออย่างนี้ฮะหมายถึงว่าเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกว่ารัฐบาลระดับรัฐบาลด้วยกันเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเขามีการสำรวจแล้วก็ดำเนินการปักหลักยอมรับกันแล้วทั้งสองฝ่าย โดยกรมแผนที่ทหารนะครับของเรานะแล้วก็ของกัมพูชานั่นคือเขาโอเคแล้วกับหลักเขตช่วงนี้ เพราะว่ามันมีหลักเขตโบราณ100 กว่าปีเนี่ยวางเอาไว้แล้วก็มันมีบันทึกหลักฐานชัดเจน อันนี้มันก็จบไปละแต่ว่าแน่นอนครับว่ารัฐบาลกัมพูชาก็ยังปล่อยให้คนเหล่านี้เอาข้อมูลผิดๆเนี่ยเอามาใช้โจมตีถูกไหมฮะทีนี้ผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องปราสาทอะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าเราขโมยอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปรวมทั้งการยิงกันในปราสาทแล้วก็มาบอกว่าจะเคลมเราให้เราชดใช้ค่าเสียหายอะไรเงี้ยถามว่าเวลาที่เราไปเที่ยวนครวัดหรือปราสาทพระวิหารเนี่ยเราเห็นรูกระสุนปืนใหญ่เต็มเลยเราเห็นปืนใหญ่สมัยก่อนที่ปราสาทพระวิหารเต็มเลยนั่นมันไม่ใช่เรานะนั่นมันคือเขมรที่เขารบกันเองนะเขารบสงครามภายในเขาเนี่ยเขาก็ยังขนของมาขายที่ชายแดนเลยนะคือขายโบราณวัตถุเนี่ยเขาก็ขายส่งออกต่างประเทศนะเขมรฝ่ายไหนก็ไม่รู้ผมไม่อยากระบุแต่ว่าถามว่าแล้วณวันนี้เกิดรักจ๋าขึ้นมาแบบกระทันหันเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติอ่ะมันคือการเสแสร้งผมถึงบอกไงว่าเขาจะเกิดเริ่มด้วยความจริงใจก่อนไหมเริ่มด้วยการยุติปัญหาผมคิดว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเราที่อาจารย์ยกขึ้นมาเรื่องความไม่จริงใจเนี่ยขอโทษนะมันเป็นการด่าที่แรงที่สุดในระดับระหว่างประเทศแล้วตอนนี้คือถ้าไม่จริงใจก็แปลว่าผมต้องขอตรวจสอบทุกคำพูดของคุณซึ่งมันแรงแล้วนะถ้าไปมากกว่านี้มันก็จะต้องโดนประณามว่าเราข้ามเส้นเรารักษาความเป็นผู้ใหญ่เราไว้ดีกว่าเพราะแค่นี้มันด่าพอละข้อ2ก็คือว่าผมอยากจะทวนความทรงจำนิดนึงหลายคนที่ติดตามเหตุการณ์มันก็รู้ดีเขมรหรือกัมพูชาเนี่ยครั้งหนึ่งเคยไม่ไว้ใจคนในชาติเดียวกันคือเขมรแดงจนต้องไปเอาเวียดนามมาปลดปล่อยนะเขาก้าวข้ามเส้นไปนานแล้วไอ้เส้นแห่งความเป็นชาติความไม่เอาคนชาติข้างๆมาปลดปล่อยรัฐบาลที่ตั้งโดยคนในชาติตัวเองเป็นแต่คนละระบอบความคิดทางด้านเศรษฐกิจเพราะนั้นถ้าจะถามไปแล้วเขมรเขาไม่มีจรรยาบรรณในเรื่องแบบนี้หรอกไว้ใจไม่ได้เขามีวิธีคิดแบบนั้นนี่คือคาแรคเตอร์นี่คือบุคลิกของเขาเพราะนั้นสิ่งที่เราควรคิดวันนี้คือว่าจะคบกับเขายังไงอะไรคือผลประโยชน์ของเราแล้วเราอยากคบตรงไหนที่เราไม่ไว้ใจจะสร้างรั้วจะใช้ระบบตรวจสอบจัดเต็มที่ก็ว่ากันไปจะตรวจตาตรวจ
ใส่ GPS ในตัวให้รู้ว่าไปไหนบ้าง ก็ทำไปสินี่เป็นเรื่องที่เป็นสิทธิ์ของเราเต็มที่ถ้าเขาอยากมาเขาก็ต้องยอมรับกฎเกณฑ์ ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะเอาความโกรธความเกลียดความไม่ไว้วางใจเนี่ยไปใส่ในวิธีการ ว่าจะทำยังไง เพื่อให้เรา ที่จะดีลกับ เพื่อให้เราสามารถที่จะคบอย่างเป็นปกติได้ ผมย้ำนะ ไม่ต้องกลับไปรักจูบปากกันนะ ไม่จำเป็น โอเคครับ อย่างนี้กัมพูชานำ MOU 44 ไปขึ้นทะเบียนที่เลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า UN และได้รับใบรับรอง Certificate เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาเราประกาศว่าเราจะยกเลิก MOU ในวันที่ 5 พฤษภาคมก็มาให้ MOU 44 นะครับ กลายเป็นว่าเขาไปขึ้นทะเบียน มีการประกาศในวันที่ 4 ใช่ไหมฮะ ได้ใบรับรอง Certificate เอ๊ะ แล้วตรงนี้ถ้าอาจารย์เทพมนตรีสามารถที่จะอธิบายแบบง่ายๆ ให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้ว เอ๊ะ แบบนี้มันแปลว่าอะไร เอาไปขึ้นทะเบียนกับ UN เหรอ เขาก็ เอา MOU พยายาม ขึ้นทะเบียน UN เขาก็จะพยายามจะอธิบายว่าเขาเคารพกฎบัตรสหประชาชาติเขาเคารพสนธิอนุสัญญาเวียนนาใช่ไหมครับว่าด้วยเรื่องกฎหมายของสนธิสัญญาเขาก็พยายามที่จะทำทุกขั้นตอนเพื่อเหมือนกับไปดักรอไว้ อาจจะเรียกว่าวางกับดักเอาไว้ก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้เราก็ต้องไม่ประมาทเรื่องนี้ เพียงแต่ว่าเราก็อย่าไปตื่นตระหนกมากเกินไปนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับการไปขึ้นทะเบียนน่ะเราเองก็ไปขึ้นทะเบียนเยอะแยะใช่ไหมฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าเกาะกูดหายไปอะไรเงี้ย ความตกลงวอชิงตันเนี่ยเราก็เกิดไม่ทันกันใช่ไหมความตกลงวอชิงตัน2489เราก็ไปขึ้นทะเบียนนะเพราะว่าตอนนั้นเราต้องยกเลิกอนุสัญญาโตเกียวใช่ไหมเราก็มีความตกลงวอชิงตันแล้วเราก็ไปคืนสนธิสัญญา2ฉบับใหม่1904-1907ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปเรามีอีกต้องหลายอย่างที่เราไปจดทะเบียนมันก็เป็นแค่ทะเบียนรับรองออกเอกสารมาให้จบเท่านั้นเองไม่มีอะไรส่วนที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าทำไมเรายกเลิก MOU 44เนี่ยส่วนตรงนี้สำคัญกว่าไงหนึ่งที่ผมเคยบอกในรายการเมื่อข่าวที่แล้วก็คือว่ากัมพูชาเนี่ยเขามาเจรจากับเราในนาม JTC ก็คือ Joint Technical Committee เนี่ยว่าด้วยเรื่องเขตแดนทางทะเลในปี 2565 รัฐบาลลุงตู่เนี่ยแล้วรัฐบาลและลุงป้อมเนี่ยเป็นประธาน JTC เขาก็มาบอกว่าไอ้เขตแดนเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดกันเลยเอาผลประโยชน์ในปิโตรเลียมมาก่อนเขาละเมิด MOU 44 นี่คือเหตุผลสำคัญที่กรรมาธิการวุฒิให้เหตุผลเลยว่านี่คือเหตุผลที่เขาละเมิด MOU 44 เราเลยยกเลิกอันนี้หมายถึงว่าตัวกรรมาธิการวุฒิเนี่ยเขายกเลิกเพราะเขาไปเจอเอกสารลับเอกสารลับเต็มไปหมดเลยว่าด้วยเรื่องอย่างนั้นว่าด้วยเรื่องอย่างนี้นะครับแต่รัฐบาลเนี่ยพอเวลาประกาศให้ประชาชนทราบเนี่ยประกาศน้อยเกินไปแต่นี่ผมก็เข้าใจว่าเอาไว้เป็นอะไรนะข้อมูลลึกๆเวลาถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาว่าจะได้เอามาใช้ว่าทำไมเราถึงยกเลิกอันนี้ผมยกตัวอย่างว่ามันมีการละเมิด MOU 44 จริงๆโอเคแล้วเรายกเลิกไปใช่เพราะฉะนั้นการไปขึ้นทะเบียนเราไม่ต้องไปห่วงหรอกครับเพียงแค่ว่าเขาอาจจะต้องอธิบายแล้วผมก็ยังเคยบอกในรายการนี้เลยครับที่แล้วว่าเขาไม่ทิ้งเส้น 2515 หรอกเส้นที่เขาประกาศพระราชกฤษฎีกาในสมัยในพลลอนดอนของเขาไม่ทิ้งหรอกเพราะว่าเขาลากผ่าการก่อกูดได้แล้วลากผ่าการก่อกูดเนี่ยอันเนี้ยเราก็ต้องไปอธิบายว่าเราประท้วงไปแล้วนะใช่ไหมฮะส่วนเรื่องประนอมภาคบังคับเนี่ยที่ผมก็ให้ความเห็นไปว่าเราไม่ควรที่จะต้องไปคิดอะไรมากเพราะว่าภาคประนอมภาคบังคับมันจะมีผลเนี่ยก็ต่อเมื่ออันคอส1982เนี่ยมันบังคับใช้แล้วซึ่งมันบังคับหลังจากที่เราไปทะเลาะกับกัมพูชามันจึงไม่มีผลเพราะว่า1982เนี่ยมันจะมีผลจริงๆเนี่ยตอนที่ครบ60ประเทศใช่ไหมครับในปี2537ถ้าแปลงจากคศมาเป็นพศเนี่ยปี2537เป็นต้นมาเนี่ยเราไม่ได้ทะเลาะกับกัมพูชาหรือมีประเด็นเลยเพราะเรายังเป็นเซ็น MOU 44ถูกไหมครับแต่เราทะเลาะก่อนหน้านั้นในรัฐบาลจอมพลถนอมในปี2515ว่าเราประท้วงไม่เห็นด้วยกับเส้นตามพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศในทวีปของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันคอสเนี่ยก็มีบทอันหนึ่งในมาตรา298นะครับก็ต้องไปอ่านกันดูครับว่ามันเป็นยังไงเอาเป็นว่าหลักใหญ่ใจความคือไม่ต้องกังวลตรงนี้ครับท่านศรีศักดิ์พูดยังไงสั้นๆนิดเดียวฮะฟังครับ
เรา ตรงนี้มันจะมี อ๋ออันนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าภายใต้เราต้องมาดูเส้นทั้งหลายกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อันคอร์สนี่ใหญ่กว่า MOU ใช่ไหมคะ ใช่อันครอสก็คือกติการะหว่างประเทศที่เขาก็เป็นใช่ครับนะครับ แสดงว่าการที่เขาไปแอบขึ้นทะเบียน ก็อันนี้ผมไม่รู้ว่า ไม่มีผลใช่ไหมคะ ผมไม่รู้ว่าเขาแอบขึ้นอะไรยังไงแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าเราจะคุยกันภายใต้อันครอสก็ไม่น่าไม่คือเดี๋ยวเรามาขีดเส้นกันแล้วเราจะรู้เลยว่าเกาะกูดก็เป็นของไทยอยู่แล้วนะครับภายใต้สัญญานะครับไม่มีปัญหาเลยครับครับ ผมจะเปิด เอางี้สรุปแล้วเกาะกูดเราไม่ต้องกังวลใช่ไหม ไม่ต้องกังวลครับเป็นของไทยอยู่แล้ว แล้วแม้เรามีเอกสารโบราณตอนไปเจรจาที่กับในหลวงรัชกาลที่ 5 เลย ครับ ในหลวงรัชกาลที่ 5 อยู่หลังพระแกเรามีเอกสารถึงขนาดนั้นน่ะแล้วมันเป็นบันทึกของประธานคณะกรรมการปักปันเขตแดนชุดที่ 1 ก็คือพันเอกแบนาเขียนเองเลยว่าเกาะกูดเป็นของไทย โอเค สบายใจได้นะ สบายใจได้ อันนี้เห็นด้วยขอสนับสนุนแต่ว่าไม่ต้องอธิบายเพิ่มแล้วเพราะว่าชัดเจนแล้วที่จะพูดอย่างนี้ครับว่าผมว่าขณะนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าประเทศไทยควรจะเริ่มคิดถึงเรื่องที่ว่าเราจะได้ประโยชน์สูงสุดจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้ยังไง ครับ เริ่มคิดแล้วนะผมอยากจะขอพูดซ้ำตรงนี้ เพราะว่าอย่าไปแค่มีปฏิกิริยากับสิ่งที่ฝ่ายโน้นเขาทำเราแยกเป็นเรื่องๆตรงไหนเป็นเรื่องทหารปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ทหารตรงไหนเป็นเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กสืบให้ได้ว่าเขาอยู่เบื้องหลังเล่นงานตรงนี้ เรื่องของผลประโยชน์ในอนาคตพูดกันให้ชัดเจนว่าจะยังไงโดยตั้งเป้าเส้นความเป็นปกติเท่านั้น ผมคิดว่าตอนนี้มันควรต้องเริ่มต้นคิดถึงสิ่งเหล่านี้มากขึ้นละแล้วมันจะทำให้สิ่งที่เรามาเปิดรายการกันวันนี้ว่าทหารรู้สึกเหมือนท้อใจอ่ะคือฟังเสียงมันเหมือนกับทหารอเมริกันที่ไปรบในเวียดนามตอนนั้นอ่ะอาจารย์คือรบเพื่อใครก็ไม่รู้เวียดกงเขารบเพื่อจะชาตินิยมของเขาอะแต่อเมริกามารบเพราะว่าเป็นตำรวจโลกมันคนละเจตนารมณ์ทหารไทยในกัมพูชาเริ่มจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าความชัดเจนว่ามันเพื่ออะไรเนี่ยมันเริ่มจางลงผมเป็นห่วงความรู้สึกตรงนี้มากกว่า ครับผมจากเรื่องของกัมพูชาคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไปต่อเลยอันนี้ชัดเจนแล้วผมค่อนข้างที่จะครอบคลุมเรื่องของไทยกัมพูชาแล้วนะครับก็คงต้องมอนิเตอร์ต่อไปนะฮะแต่ประเด็นใหญ่ที่เมืองจีนตอนนี้สิฮะผู้นำของสหรัฐไปอยู่จีนนะไปอยู่กับผู้นำของจีนนะฮะคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาไปพบกับท่านสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนและมีผู้ติดตามที่เป็นระดับ CEO ของบริษัทระดับท็อปของโลกนี่ฮะ Air Force One ครับทรัมป์เดินทางไปถึงปักกิ่งด้วยเครื่องบิน Air Force One เมื่อเย็นวันพุธตามเวลาท้องถิ่นคือเมื่อวานนี้นี่และเป็นท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับก็เช็คแฮนด์กันแล้วก็พาเช็คแฮนด์กับผู้นำต่างๆสูงสุดของจีนนะซึ่งมีประธานสภามีรัฐมนตรีต่างประเทศใช่ครับโดยผู้นำจีนและสหรัฐก็มีการประชุมหารือทวิภาคีร่วมกันในเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะฮะคุณผู้ชมและก็วันศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับเป็นการเยือนจีนในรอบ10 ปีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับที่น่าจับตาคือคณะผู้ติดตามของทรัมป์นะมีทั้งเอริกทรัมป์ซึ่งเป็นบุตรชายมีลาร่าทรัมป์ซึ่งเป็นลูกสะใภ้ยังมีมาโครูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศมีพีทเฮสเซกนะรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะสกอตต์เบสเซนนะฮะก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขออภัยและมีเจมิสันกรีเออร์ซึ่งเป็นผู้แทนการค้าสหรัฐแล้วก็ CEO บริษัทเทคยักษ์ใหญ่17 รายนี่อีลอนมัสก์ทิมคุก เป็นต้นทิมคุกคือ Apple ใช่ไหม CEO ซึ่งกำลังดำรงตำแหน่งอีกไม่นานก็จะสละตำแหน่งให้ท่านใหม่แล้วนะครับขึ้นมาเป็น CEO ของ Apple นะครับนะยังมี CEO ของ Boeing อีกนะฮะมีเคลลี่ออสเบิร์กนะฮะของ Boeing นะ Boeing นี่ใหญ่นะยังมีของ CEO ของ GE นะ General Electric นะครับ CEO ของ Micron CEO ของ BlackRock CEO ของ Qualcomm นะ CEO ของ Cisco CEO ของ Mastercard ก็มานะฮะ President และก็ Vice Chairman ของ Meta นี่ Facebook ใช่ไหมนะเลยมี CEO ของ Visa ไอ้บัตร Visa นี่ไปกันหมดเลยอ่ะนะฮะเต็มที่ CEO ของ City ด้วยนะ City Bank อ่ะ City Corp เนี่ยไปถึงนี่นะฮะ Goldman Sachs อีกนะ CEO ของ Goldman Sachs อาจารย์จักรภพครับนี่คือเป็นการยกทัพเป็นขบวนพาเหล่า CEO ไปเยือนจีนอันนี้คือไงครับคือเจรจาจบทีเดียวเลยฮะลงปึ้งเครื่องบินปั๊บแล้วก็เช็คแฮนด์จบไม่ใช่ครั้งแรกบิลคลินตันเคยนำคณะอย่างนี้ไปแล้วแต่จุดประสงค์นี่มันต่างกันราวฟ้ากับดิน บิลคลินตันเนี่ยไปสำรวจว่ามีอะไรบ้างที่จะจีนเจริญพอจะร่วมมือกันได้ในตอนนั้นไม่ใช่มาเปรียบเทียบแข่งขันกันทรัมป์เนี่ยให้ซีอีโอพวกนี้
ไปทุบโต้กับจีนว่าอะไรบ้างที่เป็น unfair trade เป็นการค้าที่ไม่เป็นธรรมให้ไล่เลยโบอิงเรื่องหนึ่ง เมตตาเรื่องหนึ่งไปเลย คือพูดง่ายๆว่าทรัมป์ต้องการจะสร้างมวยหลายรุ่นขึ้นมา เพื่อจะให้ทำงานในรายละเอียด แต่เรื่องนี้ผมกลับต้องชมทรัมป์นะธรรมดาผมไม่เคยได้ชมทรัมป์เรื่องนี้เขาทำแบบนักบริหารเขาเอามาตั้งแผงเลยเพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้สำเร็จทุกเรื่องมันจะสำเร็จบางเรื่องล่าไปต่อรองกับเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ยอมเรื่องนี้เอาไปต่อรองกับเรื่องนั้น พูดง่ายๆนี่คือการเตรียมทีมเจรจาอย่างดี ผมเชื่อว่าก่อนที่จะเดินทางมาเนี่ยราชการของสหรัฐที่เป็นระบบราชการเนี่ยต้องบรีฟซีอเหล่านี้ก็ต้องบอกระบบราชการว่าเราจะไปถึงไหนเพราะเวลาเขาเจรจากันในระดับนี้เขาจัดเนี่ยเขาต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเดิมพันเขาต้องรู้ว่าเขาจะไปได้แค่ไหนและยอมได้แค่ไหนในแต่ละเรื่องก่อนที่จะไปนั่นคือข้อที่หนึ่งซึ่งทรัมป์ทำให้เกิดความน่าสนใจคราวนี้อันดับสองก็คือว่าทรัมป์เนี่ยธรรมดาจะชอบตัดไม้ข่มน้ำเวลาจะไปไหนในประเทศที่กำลังจะมีปัญหากันเช่นรัสเซียเนี่ยจะด่าไว้ก่อนดักคอไว้ก่อนกล่าวหาไว้ก่อนคราวนี้เงียบเลยทรัมป์ไม่พูดแม้แต่คำเดียวเรื่องจีนเพราะนั้นผมเลยเดาว่าคราวนี้ทรัมป์ต้องการได้อะไรจริงๆจากการเจรจาทรัมป์ก็ไม่ได้เป็นคนซื่อบื้ออย่างที่คิดนะทรัมป์นี่มีความฉลาดสูงมากแต่วิธีการเขาทื่อยังมีคนบอกว่าอยากจะเข้าใจทรัมป์เนี่ยให้ดูในสิ่งที่เขาทำอย่าไปสนใจในสิ่งที่เขาพูดเพราะเขาทำกับพูดไม่ค่อยเหมือนกันหรอกในห้องต่างๆเนี่ยนะบางทีไม่ค่อยอย่างนี้เนี่ยเขาจะหวานเป็นเขาชามคนเป็นและอีกอย่างนึงมีคนบอกผมเร็วๆนี้ว่าถ้าใครอยากเข้าใจทรัมป์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่โฆษณาหนังสือนะมันจะมีคนเขียนหนังสือชื่อโรเบิร์ตกรีนที่เขียนเรื่อง power หลักการของอำนาจหลักการของการยั่วยวนคนหลอกล่อคนทรัมป์เนี่ยเดินตามตำราพวกนี้เด้เลยลองไปหาอ่านดูตอนนี้กระทรวงต่างประเทศเราเริ่มอ่านหนังสือพวกนี้แล้วเพราะว่าอยากจะเข้าใจทรัมป์เดิมทีไปคิดโอ้โหแมคเคเวลลี่แกไม่ถึงขั้นนั้นแกแค่นี้แกแค่โรเบิร์ตกรีนนะเพราะนั้นคราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะรักษาธุรกิจสหรัฐเนี่ยให้คงอยู่ได้ด้วยการที่ไปลดกว่าความสามารถในการแข่งขันของจีนคือตอนนี้ทรัมป์เนี่ยกำลังเอาอำนาจในการเมืองเนี่ยไปใช้กับอำนาจทางเศรษฐกิจเต็มที่เหมือนกับที่มาตั้งภาษีให้เราที่เก็บภาษีสูงเนี่ยเพื่อจะเคาะหมายว่าใครจะวิ่งเข้ามาหาแล้วก็ต่อรองกันว่าใครจะใกล้ชิดจะไกลแต่ปัญหาของทรัมป์ก็คือว่าอันนี้ข้อเสียมั่งการใช้เกมนี้มันเป็นเกมสุดท้ายมันกลับไปที่อื่นไม่ได้ละเพราะเดิมทีสหรัฐได้ใช้วิธีการช่วยเหลือก่อนสงเคราะห์ก่อนให้ก่อนแล้วก็เอาทีหลังคราวนี้เท่ากันโดยที่ทุกประเทศก็เป็นเหยื่อเท่ากันแล้วประเทศเหล่านี้เขารวมตัวกันในการที่จะไม่ค้ากับสหรัฐก็ได้ ผมถึงได้บอกเลยว่าถ้าผมโดนว่าเป็นคนไทยใจอาเซียนผมเอานะเพราะว่าผมอยากให้อาเซียนเนี่ยผลิตร่วมกันนะครับหลีกในสิ่งที่แข่งขันกันทำในสิ่งที่ร่วมกันก็เราอยู่ตรงนี้ทุกคนทราบดีว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันสูงสุดในโลกนะ600 กว่าล้านคนโอ้โหทั้งคนและสัตว์และพืชและจุลินทรีย์เนี่ยเอามาประกอบเป็นสินค้าและบริการไม่รู้ที่กี่ล้านรายการถ้าจะเอาจริงเพราะฉะนั้นจริงอนาคตของโลกซึ่งถ้าพูดถึงอาหารนะความมั่นคงด้านอาหาร food security นะมันอยู่ตรงนี้ผมถึงได้บอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าเวลาเราทะเลาะกันนี่ใครมันได้ประโยชน์หรือเปล่าวะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราทะเลาะไม่ได้นะก็ทะเลาะไปเถิดแต่อย่าลืมคำถามนี้ติดไว้นิดครับอย่างนี้นะฮะผมขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตอนเข้าประชุมกันนั่งโต๊ะวันนี้มีการประชุมนะ2 แถวแถวหนึ่งคือฝั่งจีนโป๊ะยาวแถวหนึ่งคือฝั่งอเมริกาท่านสีนั่งตรงข้างท่านทรัมป์และมีประโยคนึงที่พูดมานะครับที่ผมฟังนะครับมีล่ามแปลให้ใช่ไหมเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีล่ามแปลท่านสีจิ้นผิงย้ำชัดเจนบอกว่าโลกกำลังอยู่บนทางแยกจีนกับสหรัฐเป็นหุ้นส่วนกันดีกว่าการเป็นศัตรูครับเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งไปให้ได้เพราะถ้าสู้กันก็เสียประโยชน์ทั้งคู่นี่คือท่านสีพูดนะทรัมป์ตอบยังไงนะผู้ใหญ่ทรัมป์ว่าไงทรัมป์ตอบมาว่าเรา2 คนเข้ากันได้ดีมีปัญหาอะไรก็เคลียร์กันได้ไวเอาฟังเสียงหน่อยครับ I always believe that our two countries have more common interests than differences. Success in one is an opportunity for the other, and a stable bilateral relationship is good for the world. China and the United States both stand to gain from cooperation and lose from confrontation. We should be partners, not rivals. We should help each other succeed and prosper together and find the right way for major countries to get along well with each other in the new era. You and I have known each other now for a long time. In fact, the longest relationship of our two countries that
any president has had. And that's, to me, an honor. We've had a fantastic relationship. We've gotten along. When there were difficulties, we worked it out. I would call you, and you would call me. And whenever we had a problem, people don't know, whenever we had a problem, we worked that out very quickly. We're going to have a fantastic future together.อันนี้คือเป็นสเตทเมนต์บิ๊กสเตทเมนต์นะจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับไม่ได้คิดว่าท่านจะมีคำพูดนี้ออกมานะครับ we should be partners not rivals ความหมายคือเราควรจะเป็นพาร์ทเนอร์กันไม่ใช่คู่ต่อสู้คู่แข่งขันกันนี่คือฉากหน้าแต่จริงๆข้างหลังคือแบบไม่อยากขัดคอเจ้าภาพเจ้าบ้านนะไม่เป็นไรเชิญหักคอครับนี่มันเป็นบทเป็นโวหารทางการทูตทั่วไปแล้วนี่คือช่วงแรกคือช่วงที่ยังเอาสื่อไปถ่ายพอสื่อออกจากห้องปิดประตูปั๊บเป็นอีกเรื่องนึงพ่อรอแม่ก็ได้ทุบโต๊ะก็ได้อย่างนั้นนะแต่ว่ากับจีนเนี่ยผมเชื่อว่าทรัมป์คงไม่ได้ทำอย่างนั้นผมไม่รู้นะผมไม่ได้ติดตามต่อแต่ว่าเท่าที่คุยกับเพื่อนเมื่อเช้านี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยได้ยินว่าคือผมมีเพื่อนเป็นคนบริการอยู่ที่สถานทูตสหรัฐที่ปักกิ่งก็ถามเขาว่าอะไรกันบ้างเขาบอกคราวนี้เป็นคราวแรกที่ระดมคนในสถานทูตซึ่งก็มีถึงเกือบ100 คนนะ100 กว่าคนที่ซ้ำเอามาทำงานรับทรัมป์นี่หมดเลยคือหมายความว่าทรัมป์สั่งงานละเอียดมากเที่ยวนี้แสดงว่าจะมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบทางด้านเมตตาทางด้าน Apple ทางด้านอะไรผมเดานะเพราะไม่งั้นจะเอาคนมาเป็น100 คนเพื่อมาเตรียมมันไม่จำเป็นแหละอย่างกระทรวงต่างประเทศเราเนี่ย5 คนก็เอาอยู่ละเพราะเราไม่ได้พูดลงรายละเอียดขนาดนั้นเพราะนั้นคราวนี้ผมถึงได้กลับมาที่ข้อสรุปว่าทรัมป์น่าจะเอาจริงกับผลที่ออกมาคราวนี้เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าใครที่สนใจเรื่องการค้าระหว่างประเทศควรจะติดตามผลเรื่องนี้แบบคำต่อคำอาจารย์เทพบุตรีผมมองแบบประวัติศาสตร์กัมพูชาเข้าทั้ง2 ทางนะฮะทั้งจากจีนกับสหรัฐอเมริกาด้วยเราก็ไม่รู้ว่าตกลงเดี๋ยววันหนึ่งก็เหมือนไปโปรทางด้านของสหรัฐวันหนึ่งก็โปรทางด้านจีนตอนนี้กัมพูชาก็ร้อนๆหนาวๆว่าตกลงเราจะอยู่ยังไงคือผมเชื่อว่าสมเด็จคุณเจนถนัดเรื่องแบบนี้เพราะว่าทำแบบนี้มาทั้งชีวิตเขาอะเขาก็ทำอย่างนี้มาอยู่แล้วขนาดพอพจน์ตายอะเขายังไม่เคยไปงานศพเลยใช่ไหมยังไปปล่อยให้เผาอนาถาอยู่อย่างนั้นนะคือเขาก็สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้แต่ประเด็นของเราเนี่ยเราต้องกลับมามองที่ประเทศของเราเองว่าเมื่อยักษ์ใหญ่มหาอำนาจ2 ประเทศเนี่ยเขามีการเจรจากันอย่างนี้เนี่ยต้องย้อนกลับมามองอนาคตของประเทศเราว่าแท้ที่จริงแล้วเราจะใช้นโยบายต่างประเทศอย่างไรเพราะว่าทรัมป์เนี่ยก็เพิ่งยังไม่จบประเด็นของอิหร่านเลยครับยังไม่จบแต่พอเขามาทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็มองให้เห็นถึงอย่างที่ท่านประธานจักรภพบอกอะมันเป็นวิธีทางการทูตแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ประธานาธิบดีจีนเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยท่านได้มากกว่าทรัมป์นะท่านชิงพูดก่อนไงไม่รู้นะผมว่าวลีเนี่ยที่ท่านพูดก่อนเนี่ยแล้วท่านใช้ความเป็นสุภาพบุรุษสูงมากนะวิธีการให้เกียรติวิธีการเดินนะไม่เหมือนทรัมป์มาประเทศไหนนะพาเจ้าชายพาอเมริกาแล้วฮะอเมริกาเนี่ยแล้วก็พาคิงชาวไปเนี่ยเป็นคนละเรื่องเลยนะเป็นคนละเรื่องเลยนะแต่ครั้งนี้ดูเหมือนกับว่าหรือว่าทรัมป์เขาจะกบเกิดเรื่องอิหร่านอันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าอีกไปยังไงต่อคือสั้นๆอาจารย์ผมมองอย่างนี้นะอาจารย์มองยังไงไม่เป็นไรฮะแต่ผมขอมอบไปนี้ให้อาจารย์ก่อนขอบคุณมากเดี๋ยวอาจารย์ค่อยดีมากเลยมาสรุปการมองกันสรุปทุกทีนี่นะคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มามี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอมเสร็จแล้วก็ดมกันต่อนะฮะอาจารย์จักรภพครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับของเขาดีจริงฮะเขากุยนี่ดังนะฮะดังมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
จากอ้วยอันโอสถคุณผู้ชมครับเรามากันที่ HK Pharmaceutical กันหน่อยนะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทนะครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมอบให้อาจารย์ทั้ง2 ท่านละ2 ขวดนะฮะยาธาตุน้ำขาวเลยนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับคุณผู้ชมน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้นะครับคุณผู้ชมไปที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะของดีฮะทิพรสขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับทิพรสครับต่อกันที่เครื่องปรับอากาศกันหน่อยฮะคุณผู้ชมครับเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air นะครับมีให้เลือกครบทุกแบบครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบด้วยนะครับมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานด้วยคุณผู้ชมอาจจะงงแอร์ประหยัดพลังงานเหรอแน่นอนสำหรับใครที่กังวลเรื่องของค่าไฟช่วงหน้าร้อนนะครับไม่ต้องห่วง Star Air มี Air Solar Hybrid นะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60%คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air นะครับสนใจติดต่อได้ที่ Line Official ของเขานะครับ @Star Air มี E ติดท้ายด้วยนะฮะ @Star Air และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับสามารถค้นหาตัวแทนได้ที่เว็บไซต์ www.starair.com ขอบคุณมากๆครับ Star Air ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ของดีจากรสหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้ครับเป็นผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างตัวไม่เถียงครับมอบให้นี่ฮะท่านละ1 แพ็คของดีครับคุณผู้ชมสำหรับผู้ประกอบการไทยหลายท่านอาจจะชมรายการอยู่นะครับอยากจะขายของออนไลน์บ้างอะทำยังไงอาจารย์ผมบอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมโครงการดีๆนะฮะนี่คือไทยช่วยไทยที่จะช่วยผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับใครที่กำลังอยากจะขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบครับพิเศษสุดๆครับร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกนะฮะจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทเลยทีเดียวทั้งผู้ประกอบการนะที่มีของดีทั้งผู้ประกอบการที่มีสินค้าเด็ดที่มีออนไลน์อยู่แล้วแต่อยากจะร่วมโครงการสามารถทำได้นะฮะอยากจะเพิ่มยอดทำได้ครับขยายฐานลูกค้าทำได้ครับสมัครเข้ามาร่วมโครงการได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่27 พฤษภาคม 2569 นะครับ27นะครับที่เว็บไซต์ www.thaichuithai.net ครับรีบสมัครด่วนสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะฮะสแกน QR Code หน้าจอตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่สมัครเข้ามาเลยครับเป็นผู้ประกอบการฮะเราช่วยกันนะไทยต้องช่วยไทยนะตอนนี้โอ้โหนี่ได้ครบทั้งบ้านเลยนะนี่ ถ้าไทยไม่ช่วยไทยไม่รู้ใครจะช่วยเราถูกต้องแล้วถือโอกาสพูดตรงนี้ไอ้ช่วยนี่ก็คือช่วยให้เข้าใจในข้อเท็จจริงทุกอย่างคืออย่าช่วยเพียงแค่ตะโกนเสียงดังมาแข่งกันว่าใครจะเสียงดังกว่ากันแข่งกันว่าใครจะเอาข้อเท็จจริงในด้านต่างๆเพราะไม่มีใครชำนาญทุกด้านอาจารย์ชำนาญประวัติศาสตร์ผมพอรู้ต่างประเทศต้องมาเจอกันแล้วมาเจอกันเราเข้าใจอะไรขึ้นเยอะนะในเรื่องเดียวกันก็ที่เหลือคือเราเปิดใจรับฟังครับถ้าคุณคิดว่าข้อมูลที่คุณได้มาเป็นประโยชน์ก็เอาเก็บไว้แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นประโยชน์มันสิทธิของแต่ละบุคคลเนาะแล้วอย่าลืมถามเด็กรุ่นใหม่เขาบ้างเดี๋ยวนี้เขามีความรู้เขามีความคิดที่แฉกออกไปเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่คุยกันแล้วถามเด็กด้วยมันจะครบอ่ะก่อนที่เมื่อสักครู่นี้ผมมาเบรกอาจารย์นะที่จะให้พูดต่ออาจารย์จำได้ไหมว่าอาจารย์จะพูดอะไรต่อจำได้ที่ยาดมเนี่ยแต่ว่าต้องให้ผู้มีหน้าที่คิดเองนะเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกับอเมริกานะนิดเดียวสั้นๆเกี่ยวกับทรัมป์เขาจะพูดอย่างนี้แล้วกันโอเคจบว่าคราวนี้สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจข้อนึงนะทรัมป์เนี่ยเรียกว่าระบบญาติพี่น้องเนี่ย
เต็มตัวเลยนะโดยเฉพาะลูกเขยเจเร็ดคุชเนอร์เนี่ยแต่ปรากฏว่าเสียงด่าประนามกลับไม่มากเท่าที่ควรผมยังเคยคิดว่าโอ้เอาเจเร็ดคุชเนอร์มาแล้วเป็นตัวสำคัญเลยนะเป็นหัวหน้าทางด้านพูดง่ายๆว่าพอไปเยือนที่ไหนเจเร็ดก็จะเยือนตามคราวนี้ก็มาด้วยแต่คงจะอยู่ยาวกว่าเพื่อจะคุยคือเป็นที่รู้กันว่าถ้าใครจะเอาอะไรก็คุยกับเจเร็ดคุชเนอร์เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่แปลกใจว่าสังคมอเมริกันเหมือนกับมันมีอะไรหลายอย่างที่มันเริ่มจะถอยหลังสวนทางกับเอเชียเรานะ คือในขณะที่เอเชียเราระบบอุปถัมภ์ญาติพี่น้องเนี่ยเนโปติซึมกรณีซึมเนี่ยมันธรรมดามากอเมริกาเคยบอกไม่ได้นิดเดียวก็ไม่ได้กลับกันเดี๋ยวนี้รู้สึกมันจะเรียนรู้จากกันละกันผมไม่รู้มันจะดีขึ้นหรือเลวลงก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่รู้อิหร่านจะจบลงยังไงนิดเดียวสั้นๆเลยฮะอาจารย์สั้นๆก็คือว่าอิหร่านเนี่ยผมคิดว่าเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการไปนะครับก็คือว่าคู่มวยใหญ่ที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่อเมริกากับอิหร่านมันคืออิสราเอลกับอิหร่านเพราะนั้นคราวนี้เนี่ยถึงแม้อิสราเอลจะทำเป็นกองทัพที่2แต่ก็คือไปรบในนามอเมริกันเพราะอเมริกันเองเนี่ย restrain ตัวเองมากว่าแค่ปราบผู้นำให้นัทีอิสราเอลจัดการเองเพราะนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าอิสราเอลจะประสบกับปัญหาใหญ่ในการที่จะต้องรักษาความอยู่รอดมันจะเป็นเหตุหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้โยงกันแต่ผมวางไว้พูดบนโต๊ะนี้เท่านั้นว่ามันเริ่มเกิดมีการอพยพชาวอิสราเอลเนี่ยออกนอกประเทศมากขึ้นรวมทั้งในประเทศไทยด้วยเช่นที่ปายที่พังงานี่เรื่องนี้น่ากลัวมากอันนี้เรื่องใหญ่นะซึ่งวันหลังเราต้องคุยกันให้ลึกซึ้งได้ครับผมก็ฝากนิดนึงว่าอะไรก็แล้วแต่เราควรจะจบรุ่นเราอย่าไปทิ้งมรดกที่มันไม่ดีเอาไว้สำหรับลูกหลานในอนาคตเพราะว่าเราเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อย่าเอาเหตุการณ์วันนี้ไปทำลายอนาคตที่ดีของลูกหลานไทยเรานะครับโดยเฉพาะอคติกับความรู้สึกที่บางทีมันถูกหล่อหลอมจากโซเชียลไม่ใช่เกิดจากจิตใจที่แท้จริงนะครับฝากด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณครับอาจารย์ตงโกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ